Asian Tour ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของแมตช์ที่ 3 ประจำปี 2023 นี้ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวัน Final Day เรียบร้อยแล้วของคลาส C ผลประกอบการเป็นไงบ้างครับผู้ชายนะคะก็ตกไปเป็นของณัฐกร เบญุกูลสักทีแล้วต้องบอกว่าสักทีเพราะว่าเชื่อเฉือนกันมาหลายแมตช์แล้วคนนี้กำลังตีดีนะเพราะวีคที่แล้วก็ชนะของแมตช์อีกแมตช์หนึ่งมาไม่ชนะแต่ว่าตีดีมากๆอีกแมตช์หนึ่งมาแต่มาวีคนี้ยังอยู่ในโซนได้แชมป์แจ๋วผู้หญิงสุริตปรียาครับกลายเป็น multiple champ ไปแล้วเหนือความคาดหมายไหมโปรน้ำAbsolutely. Just as you guys mentioned, Surit Priya, our second double champ, multiple winner. And you guys know exactly what that means. She's going to get another seat to play in the Thailand mix event. And guess what? We're going to have two juniors that are representing the C class. One from C boy, one from C girls. And guess what? I believe that these two young junior athletes are going to represent Junior Asian Tour very well on Thailand mix.But just like you say as well, we've got a little bit of a mix-up in the C boys age division. Natagorn yesterday with a fantastic 3-under par round, stole the show, obviously beat out Tukrit, and obviously captured his first win. ในที่สุดก็ถึงวันของเขาสักทีป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาเพลย์ออฟกันแล้วเพลย์ออฟกันอีกวันนี้เป็นวันของเขาแล้วยินดีด้วยทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ2คนนี้นะน้อง2คนนี้จะเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่เล่นทัวร์นาเมนต์อาชีพในบ้านเรา Thailand Mix เดือนหน้านะแล้วสนามเขาบอกเซนแนนดู 2,000 คือสนามแบบเขาอ่ะบ้านคุณนี่บ้านคุณเลย เราเจอกันในเดือนหน้านั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ก่อนวันนี้วันสุดท้ายของคลาส A และ B แล้วก็คลาส Open ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคลาส Open จะได้ตั๋วไปอีก1รายการ Thailand Mix ด้วยสำหรับชายและหญิงนะครับวันนี้คนที่น่าลุ้นที่สุดคือใครฮะทั้งชายและหญิงSo just breaking that up, the open class is between A class and B class, a compilation between those two class, and the boys and girls could absolutely compete from their tee box. And obviously the winner gets a seat on Thailand mix, but the name we have to look for sure is Saran, right at the top of that leaderboard. Yesterday shooting 5-under par. I mean, Pat, he was shooting รูปถ่ายยิงธนูเต็มไปหมดเลยโดนถ่ายบ่อย4ช็อตอะชัวร์ที่ออกไลฟ์สตรีมมิ่งคือทุกช็อตที่เขาลงเขาจะแบบล็อกชิ้นนาฬิกาก็ยิงธนูอ๋อคุณสังเกตงั้นเขาชิ้นนาฬิกาก่อนเหรอใช่อ๋อเหรอผมไม่เห็นผมเห็นแบบภาพถ่ายคือกล้องจับไปไม่ทันแล้วแม่บางทีอะเขาชี้ก่อนแล้วเขาก็ยิงอ๋อมีดีเลย์ให้กล้องนิดนึงถูก But Pat, what do you think about the girls division คือผู้หญิงต้องบอกว่า Open Girls เนี่ยก็ยังโอเพนอยู่จริงๆนะตอนนี้ยังโอเพนจริงๆเป็นใครก็ได้ตอนนี้เอริสานประสิทธิ์กับกัญญาลักษณ์ที่อยู่ที่ไฟ A แล้วยังมีไฟ B ด้วยนะคะนี่แพทผสมไฟกันแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วกัญญาลักษณ์จากไฟ B นะคะแล้วก็เอริสานจากไฟ A ใช่เอริสานอินประสิทธิ์จากไฟ A นะคะจริงก็ยังดูไม่ออกนะเพราะว่าเกมแรกยังเป็นไปได้อยู่เพราะอย่างลิวซิลินเงี้ย1 อันเดอร์พา3 แต้มสำหรับคนที่เราเห็นมาแล้วในทัวร์นาเมนต์โปรอ่ะว่าเขาเพอร์ฟอร์มได้ตอนคิวซูของไทยแลนด์มิกซ์เขาอยู่ใน1ในท็อป20ด้วยตัวเขาเองโปรอยู่ในกลุ่มโปรอ่ะเอาง่ายเขาได้แค่ด้วยตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเราเห็นวิธีการเล่นของเขามา3 วันเพราะฉะนั้น3 แต้มผมว่าลิซิลินก็ยังประมาทไม่ได้ชื่อนี้ Yeah, truly amazing with some of the talent being displayed. The young ones are not shying away from the A class by any means. But obviously, just like you mentioned, Kanyara.Qualifying round 2-under par, first date 2-under par, second round 2-under par. We'll exactly see. ถ้าวันนี้ไม่อีก2 steady มากเลย It's just like steady คือเหมือนการันตี6 อันเดอร์ป่ะแบบนี้ เป็นไปได้หมดนะครับวันนี้จะออกยังไงบ้างน่าสนใจกับเกมวันนี้มากติดตามชมพร้อมกันเลยครับดีท่านผู้ชมนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันรายการ Junior Asian Tour นะคะรายการที่3ในปี 2023 ก็ถือว่ามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะในรายการแข่งขันครั้งนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของรุ่นอายุ A และ B นะคะเพราะว่าคลาส C ก็จบไปแล้วเมื่อวานนี้แชมป์ก็แน่นอนอย่างที่คุยกันนะคะว่าเป็นของณัฐกรแล้วก็สุริตปรียานะคะส่วนเกมการแข่งขันในวันนี้ก็จะค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียวเพราะว่าเรามี Open Girls แล้วก็ Open Boys ด้วยซึ่งต้องบอกว่าตัวแดงมากๆนะแล้วก็สกอร์นี่เบียดกันค่อนข้างมากตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะอย่างรุ่น Open Girls ก็จะมีณภัจิรานะคะ
อลิสาแล้วก็กัญญลักษณ์นะคะที่นำร่วมกันอยู่ที่4 อันเดอร์พาในรุ่น Open Girls ส่วนของผู้ชายก็จะเป็นสลันนะคะที่เมื่อวานนี้ก็ฮอตพอสมควรต้องมาดูว่าวันนี้นี่จะฮอตต่อเนื่องหรือเปล่าก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราก็จะไปรับชมการแข่งขันนะคะก็มาดูกันที่กลุ่ม A Boys นะคะกลุ่มผู้นำอิงตะวันพลกิจแล้วก็สรันออกสตาร์ทมาเมื่อวานนะคะสกอร์2รวม2วันนะสกอร์อยู่ที่6 อันเดอร์พาก็ถือว่านำห่างอยู่4 สโตรกนะสรันอิงตะวันก็จบที่2 อันเดอร์พานะส่วนพลกฤษ1 อันเดอร์พาอากาศวันนี้ถือว่าร้อนมากกว่าทุกๆวันนะคะตั้งแต่วันแรกมาหลุมนี้เป็นหลุมพา4นะคะก็เป็นพัดเบอร์ดี้ของสลันมีความยิ้มอ่อน พลกิจวันนี้สตาร์ทออกมาไม่ค่อยดีนะคะเปิดสกอร์ด้วยทริปเปิลในหลุมที่1แต่ว่าลูกนี้นี่ได้คะแนนได้แต้มกลับมานะทริปเปิลที่หลุม1เบอร์ดี้ที่หลุม3แล้วก็เบอร์ดี้อีกทีที่หลุม7นะคะเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตที่หลุม6อีกทีนึงโอ้โหเบอร์ดี้ลูกนี้อิงตะวันก็ยังอยู่ที่2 อันเดอร์พานะคะสำหรับอิงตะวันก็แน่นอนนะคะจูเนียร์เอเชียนทัวร์เนี่ยเราจะรับชมกันจนจบการแข่งขันในวันนี้จนรับรางวัลเลยนะคะแล้วแน่นอนว่าช่วงเช้าเราก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือเราจะรับชมบรรยายเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ในช่วงเที่ยงนะคะก็จะเป็นบรรยายภาษาไทยไปจนจบการแข่งขัน Good morning to all the fans of the Junior Asian Tour. This is our final days of the third events in 2023 seasons. And it's getting hot in here. I'm well accompanied by Nam Padung. Welcome you on board again. Now the game is getting hot. Good morning, Pat. Good morning. Good morning to all the viewers at home. It is our final day, as Pat mentioned. Not only is it getting hot on the golf course, it certainly is getting hot in here for us as well. We're sitting at the edge of our seat. We're making sure we're watching and we're monitoring who the leaders are and what the leader groups are doing and what kind of action's going to happen today. So for all the viewers out there, stay tuned in. There's going to be some exciting golf going on today for the end of our event here at Junior Asian Tour, match number 3 here.
at KBSC. Now on the 6th, par 4, this is B girls divisions, the leader group. And on the white, of course, Erisa Bintajit. Yeah, certainly a group that we want to keep our eye on here. Arissa Bintachit in her white shirt, white hat with her birdie attempt now. Missing on the low side. And on the pink pants, that's Ganyarak. Who's the leader in B divisions. Yes, the young lady in the orange there is Lucy Lin, representing Singapore. Certainly have had 2 good rounds, shooting 1 over par on the first day and 2 under par on the second day. Just a couple of shots back from Gunyaruk. And here's her birdie attempt as well, looking to move up the leaderboard. And also another miss on the low side there, Pat. Kind of excited to see B girls division compete with the A girls in the open class. And I'm telling you, Ganyalak here, she's got a chance. Perfect touch. Beautiful stroke, fantastic fist pump by the young lady. Representing New International School of Thailand, Kanurak Pongpitanan. So far, no blood, no harm, no foul, even par on her final round, still remaining at 4 under par, Pat. I'm just reminding all the fans here that the live score that we're watching in the link score, we're using a digital scorecards in the Junior Asian Tour in every of our events. That means all the players have to input the digital scorecards, and that will affect directly to the live scoring. So it may be delay or it could be a mistake, but we try to get that, accurate as we can. Yes, absolutely. And thank you to all the players out there that's putting in the extra effort. Certainly a voluntary effort by the players. But here, let's take a quick look at Napachira Luisata. Your Thai is getting much better now. Thank you, Pat. This young lady's got a beautiful swing. Watch how good she shallows that club. Abbreviated finish. She's talking to it a little bit. That's a birdie opportunity here after losing a point on the 5th hole. And that's bring her down to 3 under par. And Erisa Indrasit is now the leader in the A girls division at 4 under par. Tied with Ganyalak in B girls division in the open class. So Pat, seems like there's a... Okay, my apologies.
I believe this could be all birdie attempt here. Not a long par 4 on the 7th. It is only 338 yards off the A and B girls tee box. Quite a small narrow green compared to the other greens here, but should be no problem. Yeah, love seeing the players' camaraderie out there. They're just kind of chatting, trying to be nice to each other. Yeah, they're all friends. Yeah, all friends. Very even, close friends. Yeah, even in the heat of the battle, I love it. Just growing up together, right? I believe Napatira will be the first birdie attempt here. First going. She's currently starting at homeschooling. Yes, she says she homeschools and she's looking forward to graduating high school and she wants to turn pro right away, Pat. So she's basically pointing out as professional level as soon as she can. Yes, certainly seeking that route. And her game can definitely match that as well, Pat. No doubt. Yeah, as we could see here so far, 2 under on the first round, 2 under on the second round. So far, 1 over with a little bogey hiccup there on hole number 5. But this is another opportunity for her to get her momentum back. That looks pretty aggressive putt, but she's asking for it to settle. stop, yeah. Up and down the hill. Pantita Pavichai, -1 for the day. Birdie on the first, bogey on the second, birdie on the third, and missing this little birdie putt. So close there, Pat. Kind of like the quiet one sneak in there, and she's really not that far back from the lead at all, Pat. Anything could still happen for the young lady. If she catch fire a little bit here on the rest of the holes here, she can catch these 2 girls at the top of the leaderboard. A survivor in the battle. Well, Puntita missed her birdie, Napajira missed her birdie, and now the ball's in Alyssa in Prisit's court now. If she makes this one, she'll extend her lead by 2 shots over Napajira. However, we're gonna wait for the score to update for a couple of holes for Erisa in Prisit, as the score are now only updated until the second hole, and we are on the 7th. All miss. She's checking ahead. I mean, Napatira. I mean, the green is quite tricky here at Kabinbury, as all the slopes are well made. Yeah, the course is designed by a Japanese designer, right, Pat? Mr. Yoshikazu Kato. Yeah, and we certainly know how crafty the Japanese folks are with anything that they do, correct? And I'm surely he loves, the length of the course. Yeah, 8,000 something yards. That's quite a beast, to say the least. But Napajira now, she's got to clean this one up, folks. No room for error here, not at hole number 7.
She didn't like it, but it went in. Did you see that ball jumped up a little bit? Yes, she was like, okay, straight jump. Puntita now, also with her parsing. Puntita now. To remain at 1 under par and to stay on the 3rd place. No problem. Look like it's gonna be windy a bit today. The wind's picking up quite quick and it looked very bright. No clouds, sunny, and it's gonna get extremely hot in the afternoon. So be sure, folks, players, drink waters, sipping water every hole to make sure you're not dehydrated. Yeah, it's a hot day, but here, let's take a quick look at our Class A boys H division leaderboard. Saran just running away with it at 7 under par. Ingtawan, of course, trailing by 5 shots at 2 under par, and Polakrit with a little bit of that hiccup early in the round is sitting at 1 over par. So that is certainly gonna put him back, but we never know what's gonna happen in the back 9. But truly, right now, the ball is in Saran's court. Now let's take a look at the Class A girls division, Pat. Erisa and Brissett, of course, sitting at 4 under par, but we're gonna wait for the score to update for a couple of holes. But let's say now she is the leader. Napajula at 3 under par and Pandita at 1 under par. Still got a long way to go, more than 9 holes to play, so nothing, I mean, things can happen. Yeah, I mean, we certainly can't ask for more, right? The 1st, 2nd, and 3rd place within a couple of shots, and of course, Class B boy 13 to 14H division Pasit at 9 over par, Achalawich at 11 over par, and Nut Pulp at 21 over par. And the B girls divisions, Ganyalak at 5 under par. That is a quick update. That means she is the leader in the open girls divisions. Come on, A girls. Yes, yes, yes. And obviously Lucy Lin trailing by 4 shots. Arissa Bintajit, our past champion before. She knows how to win it at 5 shots back. We'll see what happened. We'll see what happened through the day. Yes, and certainly the background of this right there, we just saw, I believe that was Kanyarok's approach shot right there, right into number 7 green. More birdie chances for her. But let's move ahead to hole number 8 and take a quick look at the Class A girls H division. Puntita now with her tee shot. Only 120 yards to the mid of the green. A very short hole. Perfect. I mean, straight at that pin. It's just a little bit of a couple yards over, but that should be fine. Here goes Alyssa and Prasit now with her approach shot, our leader in Class A Girls H Division. Beautiful golf swing. Wow. Couldn't get better than that. Yes, flighted that one perfectly, Pat. Didn't hit it too high. Certainly controlled the spin. And the result shows, that's for sure. And here comes Napachira. She really got her game moving here after losing a bogey on the start. She's gonna do it. She's gotta do it now, Pat. Before that back 9, she wants to gain that momentum. And with a wedge in hand, she might just do it, Pat. Oh, I would say that's 10 yards short. Yeah, might have been a missed strike shot there. Not a very good finish. Well, only 120 yards. She's absolutely not going to be happy with that. But Saran, I mean, this boy, 7 under par, 5 shot leads
on the last day. Yes, let's certainly take a quick look at his scorecard. He goes par, par, birdie, par, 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 par. Easy play, steady, calm. Yeah, so far very clean scorecard by Saran Jantaratit. While the others are still struggling with the scores, trying to find some birdies, but still missing a bogey or double bogey, especially with Polakrit. I mean, the timing just not right. I mean, yesterday we saw him, getting a hiccup on his back nine. Not a very good start. As he's finishing his round after that great showing. Yeah, 32 on the first night that he played, and then suddenly on the back nine on the second hole, he lost his golf ball and finished, got a double bogey. With a chip in, too. With a chip in. Yeah. And of course, in the Junior Asian Tour, without these sponsors, no opportunities for the players. So thank yous to TRUSTGOLF, the best technology in golf, Bangkok Bank, Big Rim Company, Trust Pharmacy, Bond Holdings, Adidas, LMV, Bridgestone Golf, Balance Golf Nutrition, Laborn, and of course this beautiful facility we're sitting at right here, right now, Kerbin Buri Sports Club in Eastern Thailand. And just to let you all know, April in Thailand is really close to Songkran Festival. That means it's summertime, the most hottest month in the year. Yeah, this is our overview look here on hole number 8. Beautiful par 3. Relatively a short par 3, but a very well protected green by the water hazard. And of course, if you go long, you will find yourself in the trap. I don't think this is one of the difficult holes. It's a givable hole. Yeah, it's certainly a par 3 that you can take advantage of. And we've seen a lot of birdie on number 7 and 8 so far this week, Pat. Correct. Certainly that kind of the corner of the golf course where shots can really be made up. I just can't wait to see Napajula Lisata to play in professional career. I mean, just looking at her profile, pretty outstanding. She received an AMG Players of the Years in 2021. That's quite an accomplishment there, isn't it, Pat? But now here comes her long birdie attempt. You never know if she drops a bomb here, Pat. If she drops a bomb here, and she certainly gave it enough mustard. Just missing on the low side by a bit, but the pace is perfectly well safe. Yes. Still sees many players get used to getting the flag sticks out. Even though the rules are changed already, you can leave the flag sticks in. And sometimes it's distract, especially with all the shades of the flag. Just to move up to 2 on the par. Catch up the lead. That's missing on the low side. You gotta be careful with that downhill slope. That thing will get away from you fast, Pat. This group look aggressive. Come on, this group, we must watch this group. They look aggressive. Yes. And the score is pretty close.
Yes, but after those 2 birdie attempts, of course, Alyssa in same situation as she was at that last hole. She has another opportunity to extend her lead again on top of these 2 girls. This birdie attempt to move Alyssa up to 5 under par now. Perfect. Well done. Very steady eyes, Pat. Look at, she's not too excited. She's just staying very steady. You could just see it within her eyes. The stage is not too big for her. She's been here before. She knows how to win. Puntita to save her par putt now to remain at 1 under par, folks. That is quite a distance. No harm, no foul here. Good stroke. Let's take a look at the layout on hole number 9 here. This is a par 4, a little bit slightly uphill. I mean, the difficulty of this hole will be that big trees on the left and that little tree. I mean, that little tree is fine, but the big tree on the left is something. Yeah, certainly placing yourself well off the tee shot will give you the best angle. From the back of the green, you could see why that big tree on the left will cause players some problem. But let's take a quick look at our leader now. Saran on the back of the green with his birdie chip. And wow, that was close. Wow, this young man is totally dialed in. You know what he said to me at his first word yesterday, as in his interview, he says, "Job not done." No, job not done. And this young man certainly looking very determined to finish his job. Quick look at Ingtawan now. Job not done. I just love that phrase. His Kobe Bryant, inner Kobe Bryant, he brought it out. Certainly loves to watch basketball. But you know what? These 3 young men played together in the final round of the last tournament as well. Okay, Saran in for his par now. Finished the front 9 at 1 under par. Moved up the leaderboard at 7. He's certainly moving the right way. The right time. Yes. Job's nearly done. You got 9 holes more to go. So run. Pat, I want to watch this back 9 with you so bad. But certainly I'll probably just make it about halfway here. We're definitely going to stick with the 3 groups. I mean, yeah. A, B, boys and girls. The games are getting tense. You never know though. Pulakrit certainly showed that he has this firepower, right? He could shoot 32 quick on any 9. On the back 9, on the 10. And he could turn it on at any moment. It just depends whether the momentum will go his way or not, Pat. Actually, you know what? 3 of them yesterday on the 10th hole on the back 9, they shot 32. All of them. All of them? All of them. Saran, Pulakrit, and Ingtawan shot 32. Wow. Incredible. Here's Pulakrit birdie putt now. This one's going to drizzle down the hill, breaking just a little right to left. And he certainly read it correctly. And guess there what? There he goes. There he goes. There he goes. Get it, young man. Right back to even par. 7 shots behind Saran.
Alright, into one now to save his par putt to remain at 2 under par. Watch how steady his hand is here, Pat. A little downhill slope here. Gonna be very Tricky, yeah, absolutely. This one could slide away from him. and it did. Just didn't break the way it broke for Polacrit there. No, yeah. Man, that's gonna hurt him to drop that shot on number 9 before that last final 9. Not a good way to enter into the 10th. Certainly giving Saran a little bit more breathing room though. 6 shots lead going into back 9. That's quite a lot. Yes, that quite a certainly lot. is quite a bit. Like I say, the ball is in Saran's court now. The score in the A and B divisions are very, very close. For the boys or the girls? The Pat? girls. The girls. And this is the 10th. Par 4, a little bit of the dog leg from left to right. A pretty narrow fairway when you compare to the other holes. But, I mean, it shouldn't be a problem. It's a good starting hole on the 10th. And here's the leader group for the Class B B boys boys. H division, and from there you just saw sorry, my apologies. Achalowicz with his bunker shot from the back of the green. That's not a good place to put it. Four wheels. The pull cards. Look at the pull cards. They got 4 wheels. Yeah, the technology nowadays moved a long way since we played, Pat. We don't have any of this back in the days. There wasn't even a pull cart back in No. the day. My No, dad that- even that was made a- me that carry was a- my bag. That was a 2-wheel pull cart, right? Yeah, a heavy one, a metal one. Like, okay, I'm gonna carry the bags, but not using the pull cards. Now they got steel fiber that's lighter than air. This is unfair. Let's take a look at Nut Pop here. A long putt on the 10th. Go, keep going. Got the line correct. Just a little too short. Yeah, I mean, nowadays they have everything electric. I mean, even the golf carts have what the yards provided in the golf cart. the GPS The tracking GPS system. tracking. It probably has a iPhone dock on there where you can play music as well, huh, Pat? Achalowicz now with his little chip shot, little nifty chip. That ship reminds me of Tamanun Road a bit. He's the for those who don't know, Tamanun is the great players Short in game Thailand. artist, yeah. Yes. Senior now. Yes. He's a senior professional. And still playing at such a high level. Very well known in Thailand. It's got a unique shipping style. Well, that would be a bogey for Achalowicz to open his back 9. And so far, he's a couple of shots back from the leader. Our leader is in the green, Mr. Pasit. But here's Nut Pop, par save.
Should be par save here for Pasit. 3 short leads through 9th hole. No problem. Let's switch back to the group behind. This is the group we wanted to see. Pat. We just love the A and B girls right now. Yes. They're just very close to each other. Yeah, the scores are very tight. Yeah. Napachira now with her approach shot here on into number 9 green. Whole location is quite difficult Looks like she compared to the likes other it two though, days. Pat. Looks like she likes it. Yeah, prophecy. No, you could tell when their eyes goes up and down, chasing that ball and flag, chasing that ball, and they're like, ooh, that looks good. Just to update you, the score have been updated for Erisa and Prasid. She actually made a double on the 4th, and then birdie on the 5th, and then birdie on the 8th that we saw previously. So actually the score is tied. That last birdie putt, is that correct? That last birdie putt should have made her into 4 under par Okay. instead of 5 under par. She's Okay. still on the top of the leaderboard, but Okay. just one shot away. Okay, so she is in the lead by one shot. Right there in the white shirt, our leader, Alyssa and Prasid. Little slope from right to left. This ball might just turn over just a hair. You can see she's aiming just a hair right. And it's her attempt to stick it. Didn't like to it for sure. Missing this one way right side, and that leaves a difficult putt. Yes. I'm not sure if the viewers at home could see it, but there is a huge elevation on that right side of the green. She's going to have that up and then quick down putt. And of course, we can't thank our camera crew enough. They've done such a fantastic job here this week, Pat. We have only one team, just so you know. We don't have any switch person. Yes. So they are here since morning until evening under the heat Yes. of Thailand. In this insane heat, they're doing their very best. And of course, don't forget about our production crew as well. They certainly are working very hard. They have about 18 monitors, 18 voices. Working their head off. Yes, to capture some of these beautiful scenic view for us. What are these things called here in Thailand, Pat? Bai bua. Lotus. The lotus flower. Let's update the score a bit. This is A boys division. Of course, Saran has moved up to 7 under par, and these group are walking to their back 9 already. Ing Tawan made a bogey on the 9th, putting himself back to 1 under par, while Polar Grid is still remain at 1 over par. A girls now, Erisa in Prasid on the 8th hole. She made a birdie that we saw, but the live score updated in the link have not yet updated the 8th hole, but we saw that, so it's pretty confirmed that she is now in the leader, in the top of the leaderboard at 4 under pars, and followed by Napachira. And of course, our Class B boys age division, we saw Achalowicz make that bogey on number 10, dropping down to actually 12 over par. And Pasit now in the lead with 3 shots and 8 holes to go at 9 over par, folks. Now in the open girls, that's mean Ganyalak on the B girls division is the leader at 5 under par, followed by Erisa and Prasid at 4 under par, and then Napachira at 3 under par. A bunker shot now from Puntita. And how about that? Oh, Almost a fantastic birdie from the bunker. hand claps. Yes, certainly fantastic touch from the left-hand side of the green there. Well done.
Let's take a look at this long putt here from Alyssa and Prosit. A very, very uphill putt. Severely sloping from right to left there, Pat. Just about everything is here. It's just the really importance is the speed control that she certainly need here. It's okay to not get the birdie, but don't miss a par save. Slow down. A very good pace. Fantastic speed control by Alyssa and Prosit. Napajira, if she put this one in, Be tied for the lead in At our 4 Class under par. A girl division. and we'll be one shot away in the open girls divisions. Pat, look at these girls. They could even share markers. All the time. I mean, it doesn't even look like they're battling. They're like best friends out there. They like switch on and off, you know, the killer instinct. Oh, yeah, I'll switch off now. Can I borrow a mark? And then after I put it back, I'm killing you. Yes. It's awkward sometimes. I mean, the feeling. Yeah, but that's the beauty about this game, right? It It's is, such it a is. gentleman's and a ladies kind of sport. All respect. Yeah, it's all about trying to do your best. It's Not your about game. trying to hope somebody do worse. But here's an important birdie putt now for Napajira to move up to 4 under par. Oh. Wow, she missed that severely on the low side, Pat. Okay, but she's in for a par. And it seems like Alyssa will be in for a par too. If she sink that one in, the momentum might be changed. But apparently missed that one. All right. Alright, as the Class A girls group or H division move to the back 9, the lead stays with Alyssa and Prosit. She sits on top of Napajira by 1 shot. But we're going to go ahead and move ahead to hole number 10 here real quick so we could keep you guys updated on how the Class A boys division is going as well. And again in this group we have Polacrit on the far right hand side, and then right in the middle is Sarun, and then on the left in the white shirt is Polacrit. Oh, I mean I'm sorry, Ing Tawan. Certainly an exciting day. We'll have to see for all the viewers out there that have not tuned in yet. This is certainly the moment to tune in now, Pat. The last hole, the final 9. This is where all the excitement's going to happen for our Class A and B here this week at KBSC match number 3 at Junior Asian Tour.
Pat, is that correct? Is he 1 over par or is he at even par right now, Polakrit? 1 over par, but the Okay. score is updated through only 5th hole. With his first birdie attempt, the first birdie attempt of this hole, to move him back to even par now, Pat. Pretty big stroke up that hill. Great speed by Polakrit there. He'll have just a little tap in for his par save to remain at 1 over par. Alright, ink to 1 now. After that drop shot on hole number 9, he's certainly looking to regain his momentum now, folks. If he don't do it, it might be too late to catch Saran with those crazy hot hands right now. And that's it. Fantastic putt. Oh, how about that? How about that? It's a run face. Yes. They're friends. Yeah, they go to the same high school in Chiang Mai, Pat. Grew up playing golf together. Probably played more than 100 holes together in competitive golf. So Interwan's challenging Saran now. Saran with his birdie attempt as well, and watch him do this. This is the real one, Interwan said by Saran. Did you see? He's like, this is how you pull back. Yeah. This is how you let the arrow go. Oh wait, what's going on? There's just a whole bunch of signature moves going now. He's trying to find himself. The things he needs to do. Yeah, just so great to see the sportsmanship between these two. But fantastic birdie to start the back 9 for Saran and Polakrit. Impressive round by Saran so far, 3 under par. Alright, and then let's move right back to the leader group for the Class B girls. Right there, you just saw Arisa Bintejit. Yeah, Arisa Bintejit with a little bit of trouble on the left-hand side of the fairway. Had to hit a little punch-out shot. And then in the pink pants there is Kanyarak, our outright leader for the Class B girls and the Open Championship. At 5 under par, 1 shot lead in the Open Girls Divisions, 4 shot leads in B Girls Divisions. Alright, here we go. Arisa Bintejit, she needs a safe par. Tough little uphill chip, delicate. Once it gets on the green, it's gonna break fast away from her to the right-hand side. High lofted shot. And fantastic spin control there by the young lady. Thing stopped on the dime there, Pat. Great ball contact. Arisa Bintejit has just come back from Australia. She actually went with Arisa in person for the Australian Women Classic. That is a professional tournament where she went there and played among a great professional players from Australia. So they might learn a lot from that match. Asking where Junior Asian Tour sent the players to? Well, that is one of them. Yeah, certainly kind of what we have lots of parents, lots of players that haven't played on our tour, and they certainly ask what are some of the opportunities that are exciting for Junior Asian Tour. And there's certainly moments at time where we can't tell you exactly what it is. Exactly. But we certainly are trying to do our best to bridge our junior players to professional levels or collegiate level, or whichever way they want to go. Correct. We certainly want to support all juniors,
not just our Thai juniors, whether they're Singaporean, Indonesian, wherever they're from. Don't forget that it's Junior Asian Tour. Yes. Right? In Thailand, though. Yeah. That's the benefit for the Thais. Yes. Definitely. But here comes Kanyarak. 5 under par. Birdie attempt. I don't know how she hit it over that big tree to be on that left side of the She is strong. She's going to be very strong Mm-hmm. to do that. Quite surprised too, actually. Yes. This is a delicate lag putt here, though, Pat. She needs to control her speed very well. And that she does, Pat. That she does. That should be well enough. But you know 9 holes what? to The go. only person that can really shake things up now is that young lady in the orange. Quite Lucy close. Lin. With her birdie attempt. See where she aimed way left. Get Well, in there. It's not enough. Just did not play enough break there. And she remains at 1 under par. Score of Lucy Lin is updated through 6 hole. Gonna wait another couple of holes to be updated. Here's her par save. She has to get away with the par. To remain at even par to go into that back 9. This par save will keep her within 5 shots of the leader. The slope is pretty severe in this hole. Many drop their putts on the low side. Yes. And that's different. I mean, huge difference between the juniors players and amateurs players and Yeah. professional levels. Yes. We mostly see the professional play. Hit over the pin, playing aggressive, never leave it short. They don't like short. There's 0 chance for you to make points if you leave it short. No matter how perfect it is, you're never gonna get a point. The wildlife out here at KBSC is something to be seen, isn't it, Pat? Yes, it's tropical in Thailand, and summertime, beaches, mountains, trekking. You certainly grew up in a beach town. You certainly love that beachside views. I love it. Who Yeah. doesn't love beaches? Yeah. Can't beat that that summertime vibes. And of course, a quick update on a Class A boys leaderboard. Saran sitting at the top of the leaderboard. It actually is at 8 under par now, with Ingtawan at 2 under par, and of course, Polakrit still at 1 over par. Wapon sitting at 3 over par, tied for 4th with Pak Sun at 3 over par as well. Pak Soran. Class A girls leaderboard, Alyssa in pursuit sitting at the top at 4 under par, and Napachira at 3 under par, and Puntita at 1 under par. This is really this age division is so tight right now, Pat, and they only have 9 holes left to go. And then V-Boys, of course, Pasit sitting right tight at 9 over par, followed by Ajalovic at 11 over par. Not a very well performed by Ajalovic in this tournament, as he was our past winner. B-Girls, of course, Ganyalak that we just saw, 5 under par, the leader in the B-Girls division and the leaders in the Open Girls division. It's going to be very important for her, as the Open Girls divisions will get a ticket to the Thailand mixed events, and that is a big event for the juniors to join.
You don't know if you win, you goes into the Thailand mix and you won the match. What's gonna happen? And certainly not just a big event for juniors, Pat, but a big opportunity for the pros here in Thailand as well. Because this year, our Thailand mix is co-sanctioned by With WPGA Australian, so basically you're gonna have the Australian players joining us, not just the Thai. It's gonna be very, very excited week next month. And here Yes, comes Polar Crit. And it didn't break. Was close enough though. Decided to tap in. Yeah, certainly gonna go ahead and tap that one in for a par. Pat, if you had a 7-shot lead, what do you think your mindset would be like? Are you gonna keep your foot on the gas pedal, or are you trying to coast your way in? Job not done. Job? Ooh. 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 We love that. Saran, gonna borrow your phrase here. Job not done. I just love it. Birdie attempt, a very long one, aggressive putt, and gonna slow down here. I mean, that's it. It just showed that he wants it, even though he have to taking every chance he gets. I mean, he's got to give his buddy a run for his money, right? Give all he got. And don't forget, no pain, no gain. Yeah, but you could tell that no wonder Saran is sitting at the top of the leaderboard. Look at how on his iron striking is. He's always the closest to the flag with another birdie attempt. Ooh. As much as aggressive as in the one. Certainly did not need to be that aggressive there, Saran. I believe now the adrenaline is getting up. But you know what I am seeing him improve on this today from yesterday's round? Yesterday he was much more in a rush with his pre-shot routine. He certainly made a couple of mental mistakes where he missed some short putts. Yes, correct. Not being as detail oriented as he could be. He spoke to me behind the cameras about that, and his mom certainly let him know about that as well. He's like, "Come on, son, like let's clean those up. You don't want Wipe to it throw, off." yeah, you don't want to throw away any shots." But here comes Ingtawan for his par save. Very just a little important. outside 4 feet. Important par save. Got it. He's in. One likes the flag in and one likes the flag out. I mean, what do you prefer? I know you're gonna ask me. I'm gonna take it out, a short putt. Every time? It's just this, not a downhill one though. Yeah, not a downhill one makes sense to leave it in, right? Ooh. It's like, whoa. That one went 360 degrees around that cup, and he certainly sensed it there, Pat. Because if you miss those short little ones, that can change the momentum quite a bit now. All right, the games are on, but let's take a quick break here, and we're gonna come back real soon.
Well, welcome back all the fans here to the Junior Asian Tour. This is the last final round on our third event here, and things getting pretty heats up. First of all, we have to thank to our sponsor to creating this Junior Asian Tour. Thanks to Trust Golf, the best technology in golf. Bangkok Bank, Be Grim. Trust Pharmacy, Bond Holding, Adidas, LMV, Bridgestone Golf, Balance Golf Nutrition, Laborn, and of course this beautiful facility here, Kabrin Brewery Sports Club in Eastern Thailand. I mean, we can't just take any break here. The scores are switching very, very quick, and scores are really tight on the B girls and A girls division because that will affect the open class. Here's Pantita Pavichai. I just love the trolley. You see that golf bag? Yeah. We don't have that back in the day. No, we had we had the stand bags back in the day. Yeah, like a 10 kilo stand bag. Yeah. Look at these stand bags in nowadays and all the trolley pool carts. I'm just jealous. The world is moving, technology is moving, and it helps a lot in every sport, not just golf. Digital scorecard is one of them. There's cameraman, one of our cameramen standing in the heat here. Pantita Pavichai on the 11th. This is a short putt 3, only 119 yards. I apologize, 152. Puntita will go first with her approach shot here into the green on number 11. Watch this beautiful move she has. Big hip turn, beautiful follow through. And it finds the dance floor on the front of the green. She'll have that for an uphill birdie attempt. She just made a bogey, drop her shot on the 10th, and not a very good strikes here, pulling to the left. Yeah, it certainly seems like the screws are getting a little bit loose there for Napachira. She certainly needs to find her momentum back quick. I'm gonna hang on there. Yes. We're not sure how she dropped the shot back on hole number 10 there, Pat. Exactly. But Alyssa is in command now with a 2-shot lead. Very nice, steady, telling the balls to turn. And that's pin high. Yeah, beautiful shot by Alyssa.
just to talk about the Junior Asian Tour in 2023 seasons now. This is our third event. We have 6 events in total. We're like halfway already. And our next tournament will start in September. And all the fans can catch up all the news and official announcement from the Junior Asian Tour through Facebook fan page at Junior Asian Tour. And of course, please like, share, and subscribe the YouTube channel where we have all the media platform, all the interview clips, short clips, YouTube channel Trust Golf. Just to repeat, YouTube channel at Trust Golf. Yes, certainly lots of channels for all the viewers out there to follow on to our tour. If you certainly have any question, please contact our team, our communication team, our backup team. We certainly have lots of folks to help guide you in whichever channel you need to connect with us. And here's the overview at KBSC or Kapinburi Sports Club in Prachinburi province in the eastern of Thailand. It's really located next right to the streets. But the golf course actually you have to drive the golf carts about 5 minutes inside. So certainly give it that exclusivity, yes. but a very easy place to find Access. off the main highway. Correct. Lots of great foods all around, lots of great vendors. Tell us the facility in here. Yeah, well, they have over 100 hotel rooms. They have 400 yards of driving range. 400 yards. Yes, and not only that, they have a beautiful swimming pool here as well, And it's along with indoor. yeah. That's what we love. We don't have to fight with the sun while we're swimming. And of course, they have a fitness room as well for those that want to train, maybe on their conditioning or strength training. And for those who loves running, you can run in here like 15 kilometers. It's a very long golf course. Yes. This will be a very, very long birdie putt here. It's off the French. Not a very good start on her back 9 for Napachira. Made a bogey on the 10th. And that is a good pace. She really have to get away with a par on this one. Not a very good timing to lose the point. To move up to 2 on the par, Pandita Pavichai. And will be tied with Napachira on the 2nd place in A girls division. Missing on the low side by a bit. In A girls division, Valencia Shang well performed today. -4 so far. That brings her back to 3 over par after the 14th hole. 4 over par. I mean, we don't have a chance to see her yet, but Yes, certainly the lowest that's the round lowest out round. there. That's the lowest round. Gotta give credit where credit is due. Valencia Shang, fantastic play. But let's take a look at Arisa and Perset here. This putt will make a catch up with Ganyarak in the Open Girls division at 5 under par. Yes, certainly with the left arm lock putting technique to extend her lead now, Pat. Oh, it didn't turn.
And Alyssa taps on in for a par to remain at 4 under par. As we mentioned earlier, she have to get away with the par on this 11th green. Well saved. Okay. Never know with those kind of like long par save. Could certainly put a little pep in somebody's step. That can kind of regain some momentum back for Napachira. You're only 2 shots back, young lady. Let's keep pushing. And Puntita now for her par save as well. She's still in the battle. She remains at even par, correct, Pat? 1 under par. Here's Ingtawan. This is his second shot on the par 5. The green, the pin is located behind that big trees. Could be aiming to the right side of the green. Certainly trying to hit that high sweeping draw, and it certainly is a great result there. He'll have a nice little eagle chip there from the front of the green. They play it like par 4. With the distance these young men have nowadays, Pat, Fireball. they've got so much speed. I don't know if it's because Bryson DeChambeau's been hitting 400-yard drives or not. That golf ball must be Polar Grid golf balls. Mm-hmm. We just saw Saran, but not sure where Saran is. That's an eagle opportunity, and if one of them made that one in, that's a big change. Yes. Shaking Saran a little. Arrow boy. Yeah. We must not miss that 2 shot. We have to see that. It's not as bright as this morning. Seeing from the cam here, it looked a little blurred in the sky. Yeah, from our broadcast room, they certainly look like there's cloud. a bit more overcast today. Actually, our weatherman has forecast that this afternoon there may be a little chance of having the rain coming in, maybe, but there will be a lot of clouds. Cloud is good, so it wouldn't be that sunny. In Thailand, when it's hot, it's really hot, soaking wet hot. Yeah, it's got more of that sticky feeling, kind of humidity, like the clothes stick to your body right away as soon as you come out the air conditioning room. So it's important for the non-Thai or the European to when they travel into Thailand, you must know how our summer is, just to get those shirts correct. Just like you mentioned, the shirt's gonna stick to your skin. Yeah. So yeah, certainly. Ooh. Oh, what is the? Don't tell me that the golf ball is stick up on that trees. We certainly need a bit of ruling help. And this is not what Saran wants to find himself here on hole number 12. We have to see this, what happened with With a him. huge lead that he has, this is not the kind of trouble he wants to have now. What is I don't going think here? the golf ball will be leaving up that tree. It maybe hit that tree, and because it doesn't look like a palm tree. Well, he certainly shook it. Because of you. There's here. the tree. There's the golf ball right on the. I'm not sure which shot it is. It's the second shot here, It must be the his third shot. Oh, that's a big swing. Is that can he cut this one?
So this is ooh. That's Our like 3 reaction yards both away. was like that. That's 3 yards away from the red penalty area. Saran does not want to make these mistakes late in this round. Look at the face. Look at the face. He must not see his golf ball yet. I mean, we can tell how he felt right now. I mean, staying on the top of the leaderboard in the open boys and in A boys divisions and finding himself a problem. Yeah. Not so many holes to play. It's just adrenaline and all the pressure of being the leader. Yes, and with the camera crew in his face as well. We're not letting you go. We're gonna get used to it, all of you. I mean, it's very important now if you are in, not just in junior tournament, but I mean in professional level. You can't get away with all the cameras. No, certainly Even not. with your practice round. Yeah, certainly not. And in the NCAA collegiate golf nowadays, they've certainly advanced into having college tournaments being broadcasted on Golf Channel as well. So like if you play in big division, Big Ten League, or the SEC, you're certainly going to be televised as well. So this is certainly a good practice run for these juniors here in Thailand. Just let me tell you, it's you can't having any excuse that you can't play when the cams are on or the photographer are with you. You must adapt yourself. You must develop yourself. If you know that okay, you're scared of the cameras, man, you're gonna get used to it. You very have to practice with it. You need to show off. It's your time. It's your stage. Show off and show out, right? Exactly. Well, that's supposed to be his fourth shot, the next shot. Yes, this will be Saran's fourth shot. And you still see he's still out, and his playing competitor is still only about getting ready to hit their third shot. He's taking his time. Yeah. He's not rushing like yesterday, just like you mentioned earlier. Yes. He must have hit an errant shot on the second shot. Must And have then been hit the maybe trees. trying to go for it too much. Because, you know, you got to fly those trees on the left-hand side to get to the green if you're going to go for that eagle attempt. But now he has to stop this bleeding quick. And he's got a delicate little chip over, or pitch shot over the bunker. And of course, as soon as it hits the green, it's sloping away from him. Still got some landing area. Should be fine here. Keep rolling. He may drop a shot here now. And imagine if one of them sink that eagle shot that's in. That's 3 shots. That's a swing. 3-shot swing. That's Certainly, 3-shot and swing. if they only just get an up and down, that's still a 2-shot swing, especially for Ing to 1. Polakrit is 9 shots back. It's updated now, the score. So Ingtawan and Polagrid is tied at 1 under par. So 7 shot behind the lead. My mistakes, Ingtawan birdie on the 10th, so that makes him 2 under par. Yes. Polakrit must be looking to hold this one out. And a great pitch shot from the front of the green there. He'll just have just a little outside of 5 feet for birdie. You know, I never see Polagrid having a low chip shot or chip and run. He never plays it? No, not yet. Well, not for this 3 days round. I never seen him. That was pretty unique, Weird. right? Because usually Was with it that weird? much running room, you would play a bump Low and shot. run. Now, Ingtawan decided to putt, see if he can sink this one in for the eagle opportunity. He must be telling himself he cannot leave this one short. No Pat. way. No way. He has to give this an opportunity to go 4 under par. And he did just that, Pat. He left it short. And it's on the low side as well. Certainly some experience for these young players out here. Correct. But when we are just talking about the game, it's much easier Easier said than you done. being there. Yeah, it's certainly much easier said than done. These players are certainly trying their very best.
Sarun for his par save now to remain at 8 under par. Pat, I thought he just about saved that par. Okay, that will be a bogey, a drop shot on hole number 12, an unlikely drop shot there. Really, he should be gaining a stroke on this hole, but with a huge lead that he has, he could still afford it, but he better bounce back quick. Pull a crit now for his birdie attempt to move up to 2 under par to be tied for second place with Ing Tawan. And of course, no problem for that young man, Polakrit. He certainly know how to go low. 2 under par, fantastic birdie on hole number 12 there. Ing Tawan's got an idea of what this putt's gonna do. Not exactly the same angle as Polakrit, but this birdie attempt will swing 2 shots here towards the leader. Sarun certainly needs this birdie now more than ever for Ing Tawan. Ooh, certainly curled all the way in, but it is in for a birdie. And Ing Tawan will move to 3 under par while Sarun dropped back down to 7 under par. 4 shots behind the leader with 6 to play, Pat. Well, and let's take a quick look at this overview here on hole number 11, Pat. Take on over there. 167 yards, obviously not a very long hole, par 3 for the boys, A and B. I would say not a very difficult par 3 hole since the green is quite wide open and the whole location is sitting quite a little left front. It depends on how you selected the clubs. And that bunker on the left hand side shouldn't be in play as much as the distance is quite, it's about 10 to 15 yards off. If you have a very good contacting of the balls, it should be fine. And here we are with the B girls division. Erisa Bintashit just have a birdie attempt just off the fringe. Another talented players. A past champion in the Open Girls Division in our very first JAT Tour in 2023. 2 over par in total so far, sitting on the 3rd place. Just made the double on the 9th. Not very good finish on her front 9 here. Certainly see Kunyarov dropped a shot and Lucy Lin is nipping at her heels there, Pat. Is that score update the most recent one? Kunyarov is updated to 10th hole and yes, it is updated. That's a good pace though. Lucy Lin's score at 2 under par has been updated until the 9th hole. I'm not sure what did she get for the 10th. Gonna wait for a minute. Both Lucy and Erisa. But that means Kunyarov must have made a bogey there on hole number 10, huh, Pat? So she dropped a shot on number 10. Is this her birdie attempt as well, Pat? Should be. I mean, when we switch out, we didn't see her approach shot, did we? Better to have it in. Yes, certainly. It is a birdie putt. Okay. Just to go back to 5 under par. Gain the shot back. I just like how calm and steady she
had on her pre-shot routine with the puttings and the iron shot and everything, looking very, very settled. But I believe that's a misread. Yeah, we've seen a lot of A lot, misread a on lot. that putt. I mean, don't forget, we're not allowed the caddy or anything, so they're on their own. And that there is kind of this double break veal Left kind of to at the right. front of the green, and the hole sits in a very awkward position. But Lucy Lin will tap this one in for par, and this will keep her 2 shots behind the lead. And there is a huge mistake by Lucy Lin there. That's a U-turn. That's guaranteed that she's gonna drop the shot down to 1 under par at least. Gonna wait for the 10th hole to update it. Let's take a quick break here to see Ganyalak interview while we're waiting for the players to catch up the holes. Welcome back to our post-round interview here, Junior Asian Tour, match number 3 here at KBSC. I'm here accompanied by the clubhouse leader. Obviously, you started to become not a stranger to our tour anymore. You're becoming a familiar face on our tour. The last week at Grand Prix, you've also had a fantastic finish on the finishing last 2 days. This tournament, you shot 2 under par on a qualifying day. You shot 2 under par on the first day. You shot 2 under par today. I mean, should we name you Miss Consistency? Tell us how you're feeling about your game. It's great today, and like my irons are very good, and also my driver. But there's like some like putts that I need to improve that should have lowered my score. Okay, being at the top of the leaderboard, do you feel extra pressure going into tomorrow's round? A little bit, but I just want to try to feel calm tomorrow and just play my game. That's fantastic. I see mom supporting you. I see dad supporting you. What does that feel like to have him on the side, showing their support to you? It feels good because they also give me food too, and it like makes me have more energy too. I mean, you could see it in this young innocent lady. She just wants some snacks from mom and dad, and obviously mom and dad knows exactly the kind of snacks you want. What is your favorite snack on the course, anyways? I don't have a favorite snack, but I just eat bananas. during the round. Okay, well, a little bit like Tiger Woods. Tiger Woods eat bananas as well on the golf course. What is going to be the key element for you, Kanyara, to win tomorrow? I just try to hit like many regulations and fairways so it's easier for my next shot to play. But that's just like my game for tomorrow. Okay, so just sticking to your game plan, hit as many fairways and greens as possible. What would it mean to you to win here at JAT, match number 3? It would be like very nice so I don't have to walk 4 rounds anymore. So you don't have to do the qualifying round, so you could earn your Junior Asian Tour card and secure your place to play each and every week without qualifying. Is there any last words for your family, friends at home going into the final round tomorrow? I would like to thank my parents and also my grandma for supporting me and everyone who's watching this, and thank you. Fantastic. Thank you, Mom. Thank you, Dad. And thank you, Grandma. And obviously, good luck with tomorrow's round. And obviously, good luck with your future as well. Thank you so much for your time, Kanyara. Well, that was a post-round interview from Ganyalak. I think it was yesterday. Yeah, certainly. What a sweetheart she is, Pat. Certainly a rising star from our country, Thailand, as well. She certainly has played a fantastic tournament so far. Super steady Eddie qualifying round, 2 under par. First round, 2 under par. Second round, 2 under par. And of course, today she remains at even with par for the day. 3 shots lead over Lucy Lin. Let's take a look at A, boys. And Saran,
I mean, I don't like when players walking. Did he find the water hazard there, Pat? I'm not sure. That is polar crit. And that trees is in play. You have to hit this one over, grabbing that wedge. Oh, I think that's Saran's golf ball. That tree's gonna be in play a lot. Gonna hit this one over the trees. Wow. And it have to keep going. Look at that powerful swing. Look at that golf balls. That's what's so hard about this hole, right, Pat? With that tree there, you gotta hit something very high, but then of course you can't be short with that water hazard protecting the green there either, Pat. I mean, when you hit it high, you're gonna lose the distance. Yeah. And you can't lose the distance too much. Yes, and looks like the trouble does not end for this young man, Saran. What is he gonna choose to do here? Is he gonna lay up or is he gonna go for it? He's gonna go for it, I think. He's certainly looking like he is. Or is he gonna hit a little low pitch? Oh, low. That was. Why is he aiming left of the tree? What do you Oh no, he's going for it. I think that was a quick decide. Did he hit the water? Did he go in the water hazard though, Pat? What a unique play that was. This young man has got no fear in his heart. Not at all. If he went into the water hazard there, that is some problem. But if he stayed out of it and went for that shot, that just goes to show you that this young man is going all out. He certainly is not here to cruise in by any means. We're gonna recheck again. And you could see here's the overview on hole number 12, par 5, the one that Saran found some trouble. Trees. It's a very, as you mentioned, Pat, the fairway curves left, curves right, but a short and a reachable par 5 if you hit a good tee shot and a second tee shot. But the green is very well protected by the bunker with a huge slope from front to back. This is hole number 13 that they're having a problem. I mean, you have to lay it up. Most of the players will select the game to lay up, not cutting that water to the green. And that is where Saran is, that little trees. Yes. Very, very funny shaped hole, right, Pat? It certainly doesn't just dogleg right, but it has a little quirky, and then of course there's 4 ways you could play this hole. You could play it up the right side, up the middle. Up to the green. Yeah, or you could go to the green as you mentioned. Pat, but not everybody's a long driver like you, okay? Not everybody can hit that green like you. I mean, wow. I'm quite surprised, very surprising by Saran's shot on his second shot right there. It seems like he just changed his mind or decided to play. It's a quick play as well. And playing with no doubt, no fear, just play his game. He got the nuts and everything. I mean, it's good. Alright, here comes Polakrit with his birdie chip from the front of the green. High chip shot again. Yes, another high chip shot. You're right, Pat. But the result is just great. No, but his high chip all the time. Yeah, that's just exactly goes to show you there is no one perfect way to play the game. Whatever works, works. Lola Celeste asking of who can get to play in the next Thailand next.
Well, the JAT first events, the winner in the Open boys and girls will get to play. That will be Erisa Bentaje and Tantigon Ginpeng. And of course, the big surprise is Tigrit and Surit Bliya in the C divisions. Here's Ing Tawan, a very important birdie opportunity just off the fringe. All right, this will be a back-to-back birdie for Ing Tawan. This will move him right up to 4 under par, Pat. It has to reach. Still having a problem with the putter. You see that even with that short little putt, it's double breaking. It goes right to left at the beginning, and of course it veers right back left to right. Very tricky greens out here at KBSC this week. Let's see if he's gonna gain the stroke back after losing that point on the previous hole, and just hitting right cut by bit. Just barely missed that, Pat. So it is confirmed that he was not in the water hazard there, Pat. Nope. And he is in for a par after a drop shot on number 12. That is a good sign. That is a good sign to see him stop the bleeding quick. Great save. Okay, let's take a sneak peek at Ing Tawan post-round interview. สวัสดีครับกลับมา post round interview กันอีกครั้งที่ Junior Asian Tour แมตช์ที่ 3หน้าหนุ่มน้อยคนนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเห็นบน post round interview แล้วรับที่ 2 มา 2 ครั้งแล้วบน Junior Asian Tour แต่พี่ก็ยังอยากให้ยูแนะนำตัวเองชื่ออะไรนะครับ สวัสดีครับว่านอิงตะวันหวังรุ่งชัยศรีนะครับ โอเคน้องเอ็นทวันวันแรกตีมาเกิน 2 วันนี้ตีมา 4 อันเดอร์ ช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานยูถึงสามารถปรับเกมมาแล้วพัฒนามาได้ต้อง 6 ช็อตครับ เมื่อวานก็เสียไดเวอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยไปแก้ไดเวอร์มา พอตีอยู่ก็เริ่มทำแต้มได้ครับ ก็พัดดีครับวันนี้ แล้วความรู้สึกของสนามนี้ที่กบินบุรีสปอร์ตคลับเนี่ยยูรู้สึกว่ามันแมทชิ่งกับเกมยูขนาดไหนครับ ก็สนามค่อนข้างท้าทายนะครับแฟร์เวย์แคบกินเล็ก แต่ว่าก็ไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ครับ ก็ยังพอทำแต้มได้อยู่ พี่รู้ว่ายูมีพรสวรรค์ในการกีฬากอล์ฟอยู่แล้ว แล้วก็ถือตัวแบบยู personality ยูก็ดีคุณแม่ก็เชียร์สุด แต่ทีเนี้ยพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าพี่เห็นว่ายูมีเพื่อนที่เชียงใหม่มาตีกันด้วย เพื่อนรักน้องสลันแล้วเห็นว่าวันซ้อมได้ซ้อมด้วยกันนิดๆหน่อยๆช่วยบอกพี่หน่อยได้ไหมว่าความรู้สึกเป็นยังไงที่มีเพื่อนฝูงตีกอล์ฟด้วยกัน แล้วไปโรงเรียนเดียวกันที่เชียงใหม่ครับ ผมก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับ มีเพื่อนตีด้วยกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วครับ เวลาตีกอล์ฟก็อยากตีกับเพื่อนให้มีความสุขนี้ผมก็ชอบอยู่แล้วครับ น้องเอ็นทวันเห็นตัวเองในกีฬากอล์ฟอีก 5 ปีคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยากไปเล่นมหาลัยอยากเล่นโปรหรือยังไงบ้างครับ อีก 5 ปีผมก็คิดว่าน่าจะไปเรียนต่อก่อนนะครับที่อเมริกาแล้วก็ค่อยจะเทิร์นโปรก็ค่อยว่ากันตอนนั้นครับ มีโรงเรียนที่อยู่ในหัวใจแล้วหรือเปล่าอยากไปโรงเรียนไหนหรือว่ายังไงดีครับ ตอนนี้ถ้ามหาลัยอยากไป Texas A&M ครับ Texas A&M you guys heard it here first น้องเอ็นทวันนะครับตี4 อันเดอร์มาที่2 ครั้งแล้วนะครับ2 ครั้งติดพรุ่งนี้เป็น final round ของน้องความรู้สึกแบบบีบกดดันอยากได้แชมป์แค่ไหนช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ ก็แชมป์ก็อยากได้ครับ แต่ว่าที่สำคัญมากที่สุดน่าจะเป็นเล่นให้สนุกนี่แหละครับผมน่าจะผลงานน่าจะตามมาทีหลังครับ เห็นแล้วนะครับว่าน้องเขาก็เป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์พูดก็เก่งเรียนก็เก่งรักเพื่อนฝูงด้วยแล้วก็ยังเก็บความรู้สึกว่าขนาดใกล้แชมป์มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ยังจะพยายามเล่นให้สนุก ครับผม ทุกคน
เห็นแล้วนะว่าน้องเอ็นทวันเป็นคนยังไง พี่ก็ขอให้ยูโชคดีด้วยพรุ่งนี้แล้วก็ขอให้โชคดีในวันข้างหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ So that was Ingtawan. A very nice, humble Young man, of course. from Chiang Mai province. Yes, certainly with great golf game, great background. And if you do remember, we have a photo call shooting in this event in our Junior Asian Tour. You can go back and watch in the Facebook fan page of the Junior Asian Tour. We have quite a couple of players shooting the photo call. Ing the one was one of them. We not normally see photo calls events in the juniors. Not at all, actually. But we are starting. Just to get them used to it and to promote the kids, I mean the players, shine up, to be well known. In these days we have internet, we have Instagram, IG, YouTube, Facebook, TikTok. every channel, come on, a lot of channels, platform where you can presenting yourself. And in the Junior Asian Tour, we provide everything for you already. You just get those profiles, save it, upload it, and shift out to all the colleagues and scouts. A girls, that was really close to the flag. Not sure whose golf ball it is, but this is Pantita Pawichai, a very wide open shot here. So see, you could see the girls hit it past that little tree that gave trouble to the outclass A boys age division. So the whole place completely different for these young ladies out here. And Pantita, of course, now with her approach shot. Great shot. So that's a big drive from Napatira. That's a very good place to be. So surely that golf ball is a very close one to the flag stick is Erisa. Yep. That's a very close for a birdie chance. Napatira now on 2 under par. And this is hole number 13, This par is 4. par 4. Let's see how she controls this wedge shot here. Watch this beautiful takeaway. Beautiful rotation, great wrist control. Oh, But this just is too big. much pace, Pat. Too much pace. Is it the adrenaline that's kicking in? Maybe. That's like 10 yards different. Certainly not the kind of mistake we see her make, that's for sure. And it's just a wedge shot, so that might be something. And as you mentioned about the adrenaline, that it's very affects the players. It does affect. Especially when you're in the back seat, right? You're trying to you're trying to really catch the leader, and the time is running out. Holes are running out.
And of course, Pat, in just a brief moment, we will be switching to the Thai commentation, and I'll be back down doing the post-round interview. But certainly appreciate everybody that's tuning in today. The round is the players only got a couple more holes left to go, and let's take a quick look at Napajibra chip shot from the backside of the green here. Let's see if she's got some short game magic left in her. Delicate little chip shot down the hill, breaking right to left early. She's got to be gentle with this one. And a fantastic touch, delicate hands by the young lady. She'll have just a little par tap in. Alright, Pantita now with her birdie attempt to move down to 2 under par, and there she finds it. A fantastic birdie. That will put her in the tie for second place with Napajira, only 2 shots back behind the leader. Just about time. I'm sure she's thinking that just as well, Pat. She's like, man, I've certainly had a lot of birdie opportunity. And finally, one drops for the young lady. Elsa interested just dropped her shot on the 10th, and she went down to 3 under par. Still leader at A girls divisions, but not in the open girls. Okay, my apologies. We thought she was at 4 under par with a 2-shot lead, but that means she's only have 1 shot lead. And now she has another birdie attempt with after that fantastic approach shot here into hole number 13. Watch this pre-shot routine. Beautiful stroke. Oh, and there she finds it, begging for it to stay up, and that it does, of course. Fantastic birdie for Alyssa in Presit, moving up to 4 under par now to tie Kanya Rock as well for the Open Girls division. Yes. Okay, and Napajira is also in for her par as well. Pat, make sure you stay tuned in for the rest of the commentation for this Class 8 Girls Division, because Alyssa is only 2 shots up, and there's 2 young ladies trailing, nipping at her heels, only 2 shot back with 5 holes to play. But at this moment, I would like to thank everybody that's tuned in. Thank everybody for all the teams that is putting in great effort here this week. My name is Namsa Padong Saraseth, and I will be leaving the rest of the commentation to Pat and Art for the Thai commentation for the rest of the afternoon. God bless everybody, and thank you very much for your time. Thank you. Now it's really great to have you on board with us.ค่ะก็หลังจากนี้จะเป็นการรับชมบรรยายภาษาไทยนะคะจนจบการแข่งขันจนไปถึงช่วงรับรางวัลนะคะของรุ่น A และ B นะคะสวัสดีครับก็มาชมภาคบรรยายภาษาไทยนะครับกับผมโปรอาร์ตอภิเชษฐ์ขันทองกับโปรแพทนะครับ ผ
ลกฤษนะเมื่อสักครู่นี้เห็นตีเข้ามาแล้วก็ตกทรายอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวต้องมาเช็คนิดนึงนะว่าเป็นช็อตที่เท่าไหร่แล้วแจ้งขึ้นมาว่าเป็นช็อตที่4นะคะหาเบอร์ดี้ยังเพิ่มไม่ได้แต่เจอปัญหาซะแล้วพลกฤษต้องมาเซฟโบกี้นะคะเสียแน่ๆแล้ว1 แต้มที่หลุมนี้ตอนนี้ผู้นำนะคะในรุ่น A Boys นะคะก็ยังคงเป็นสรันนะคะเป็นคนที่มี pre-shot routine เร็วพอสมควรกันนะสรันสกอร์สรันเห็นขึ้นมาว่าสรุปว่า8 อันเดอร์พานะคะหลุม12ที่เราเห็นว่ามีปัญหานั่นสกอร์ขึ้นมาว่าออกพานะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งคืออย่าลืมว่า Digital Scorecard เนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อกฎกติกาของการแข่งขันนะคะจะส่งผลต่อ Live Score แล้วก็ Live Streaming ตรงนี้เท่านั้นแสดงว่าช็อตที่เห็นนั้นอาจจะเป็นช็อตที่เซฟพาไปนะคะก็สกอร์ของสลันตอนนี้ก็นำห่างอยู่นะโปรแพทค่อนข้างห่างจากที่2นะครับถือว่าห่างพอสมควรเพราะว่าคือด้วยจำนวนหลุมที่เหลือเนี่ยมันค่อนข้างน้อยแต่ว่าในการเล่น2 วันที่ผ่านมาเราค่อนข้างเห็นว่ากลุ่ม A Boy เนี่ยชอบเรื่องดราม่าพอสมควรใช่ครับชอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเกิดขึ้นมา2 วันแล้วนะในหลุมท้ายๆต้องมาดูว่าวันนี้จะมีอีกไหมจะรอพลกฤษเล่นก่อนนะคะครับก็ช็อตพัดโบกี้ของพลกฤษครับระเบิดสายขึ้นมาก็พัดโบกี้จากจุดนี้ก็มีระยะพอสมควรนะครับออกสโตรกค่อนข้างแรงด้วยลูกนี้น่าเสียดายนะครับคือจังหวะพลกฤษต้องบอกว่าเหมือนมันสะดุดมีช่วงสะดุดทุกวันเลยนะจะดีแล้วก็มีหลุมที่ทำให้ต้องพลาดเสียแต้มแล้วก็เหมือนจังหวะโมเมนตัมในการเล่นมันก็จะเปลี่ยนไปก็ช็อตนี้ของอิงตะวันนะครับขึ้นมาเป็นเซฟพานะคะพัดลงเพื่อคงเป็นอันดับที่2นะครับหลุมนี้นี่เทกระจาดกันเกือบทุกคนเลยนะเอบอยก็มาพลาดหลุมนี้นะครับอินตะวันบอกเลยว่าพลกฤษนี่คือเมื่อสักครู่ที่เห็นน่าจะเป็นพัดดับเบิลแล้วนะต้องมาดูสกอร์อัปเดตกันอีกทีนึงนะคะสกอร์พลกฤษตอนนี้ก็ถ้าเมื่อสักครู่เป็นดับเบิลนี่จะทำให้ไปอยู่ที่1โอเวอร์พาแต่ว่าสกอร์ยังไม่อัปเดตถึงหลุมที่13นะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งสกอร์น่าจะอัปเดตกันเข้ามาอีกทีถือว่าสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับวันนี้นะครับอากาศค่อนข้างร้อนกว่าเมื่อวานนะโปรแพทคือตั้งแต่เช้าเลยเช้ามานี่คือไม่มีเมฆเลยแล้วก็ไม่มีลมด้วยและแดดจ้ามากเหมาะสมกับการเป็นหน้าร้อนอย่างเป็นทางการจนเวเ e อร์แมนนะ forecast ว่าอาจจะมีพายุเมฆกลุ่มฝนเข้ามาในช่วงบ่ายคือกลุ่มเมฆเข้ามาเยอะใช้คำว่าอาจจะแล้วกันก็ขอให้ไม่มีแล้วก็จบการแข่งขัน
อย่างดีนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าจองตั๋วขึ้นบินดึกคืนนี้ไว้เพื่อกลับไปที่ภูมิลำเนาจังหวัดของแต่ละคนนักกีฬาเราเดินทางมาจากเชียงใหม่ภูเก็ตสงขลาคือทุกแผ่นที่ในเมืองไทยนะคะถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องขอนะคะฟ้าฝนเป็นใจอย่าตกไม่ต้องมาขอให้จบการแข่งขันก่อนกบินบุรีมีน้ำพอแล้วนะน้ำเพียงพอไม่ต้องใช้น้ำลดสนามกว่านี้ปณิตาเผ่าวิชัยค่ะขึ้นช็อต2ที่หลุม14พา4เรียกให้ลงยอดเยี่ยมหลังจากได้บอดี้ไปเมื่อสักครู่ดูท่าทางทั้งเหล็กและพัตเตอร์นี่จะคมขึ้นมาทันทีก็สกอร์ของผู้หญิงตอนนี้ก็เบียดกันพอสมควรนะครับเพราะเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายแล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในแต่ละช็อตแต่ละหลุมนะครับช็อตที่2ของอลิสาครับถือว่าโอเคครับได้ขึ้นมาพัดเบอร์ดี้บนกรีนนะครับที่เข้ามาตรงธงพอสมควรเลยลูกนี้อาจจะขาดระยะไปนิดหน่อยนะครับครับเรามาดูช็อตนี้ของนภัสจิราครับช็อตที่2ก็ถือว่า drive มาไกลที่สุดนะคะขึ้นระยะค่อนข้างสั้นพอสมควรเลยแหละก็เป็นนักกอล์ฟตีไกลคนหนึ่งครับผมแพทนภัสจิราหรือศรัทธานะครับอายุ15ย่าง16เท่านั้นนะคะอนาคตต้องบอกว่าไกลจริงๆระดับธงถือว่าโอเคเลยนะครับช็อตนี้ก็ได้ขึ้นพัดเบอร์ดี้เช่นเดียวกันนะครับทั้ง3บอลมาดูเลเยอร์สักนิดหนึ่งนะคะพลาด4หลุมนี้บอกว่าคือต้องบอกว่าแคบกว่าหลุมอื่นๆนะคะทรายตรงนี้นี่เป็นอุปสรรคเฉพาะบางดิวิชั่นเท่านั้นที่สำคัญน่าจะเป็นการทีช็อตแรกมากกว่านะคะว่าจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เล่นช็อต2ได้ง่ายแค่ไหนเพราะว่าถ้าทีช็อตมาดีเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะในหลุมนี้จะบอกว่าไม่มีอะไรเลยเมื่อสักครู่นี้เห็นพลกิจตีหลุดไปทางด้านซ้ายเยอะพอสมควรก็จริงๆก็ไม่รู้นะว่าช็อตแรกเนี่ยพลกิจไปไหนมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตีอยู่กลางไฟเวย์ไม่น่าตีหลุดกรีนประมาณ30หลาขนาดนั้นได้เลยนะคะก็พา4นะคะสำคัญที่ช็อตแรกพา5สำคัญที่ช็อต2ครับพา3นี่สำคัญแต่ช็อตแรกเลยช็อตแรกเลยครับถูกต้องเพราะว่าพา3นี่ยังไม่มีโอกาสได้แก้ตัวไม่มีโอกาสแล้วนะคะมีโอกาสเดียวเท่านั้นถูกต้องถูกต้องก็มาดูสกอร์อัปเดตของคาร์ดเอเกอร์นะครับก็ที่1ผู้นำตอนนี้ยังเป็นเอลิสานะครับลบที่-5ครับก็ที่2เป็นนภัสจิราครับ2อันเดอร์พาที่3เป็นปันทิตา2อันเดอร์พาครับก็3คนตอนนี้ก็เล่นกลุ่มเดียวกันครับถือว่าเอริสานี่โมเมนตัมกำลังดีนะคะออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุม10คือโบกี้ที่หลุม10แต่ได้2เบอร์ดี้ติดที่หลุม12และ13และนี่อาจจะเป็นเบอร์ดี้ที่3ติดต่อกันนะคะก็ถือว่ายังได้กำไรอยู่นะวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นเอลิสานะครับพัดเบอร์ดี้ก่อนครับ
อลิสาพัดเบอร์ดี้จากจุดนี้มีระยะพอสมควรนะครับ ก็เรามารอลุ้นกันก็น่าเสียดายนะคะจริงๆโอกาสเมื่อสักครู่ก็เก็บพาไปนะครับ ตอนนี้ของอลิสาครับก็สกอร์ยังคงอยู่ที่5อันเดอร์พาครับณภัชจิราหรือศรัทธาครับพัดเบอร์ดี้สุดยอดมากครับลูกนี้พัดเบอร์ดี้ลงไปแล้วถึงเวลาต้องทำก็ต้องทำนะคะไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนนะพัชิราบอกจะจบแล้วนะหลุมเริ่มเหลือน้อยละต้องรีบทำแล้วครับนภัชจิราเรามาดูเบอร์ดี้พัดเบอร์ดี้ต่อไปของปันทิตาครับเพิ่งจะได้เบอร์ดี้มาหมาดๆเช่นกันนะคะดูซิว่าจะได้2เบอร์ดี้ติดหรือเปล่านะครับรอลุ้นหลุมนี้กันไม่มีปัญหานะเท่ากับว่าทั้งคู่นี่ทั้งปันทิตาแล้วก็นภัชจิรานี่ขยับขึ้นไปอยู่ที่3อันเดอร์ทั้งคู่เลยนะผู้นำไม่ขยับนี่ผู้ตามขยับก่อนแล้วนะคะครับเรามาดูกลุ่มที่3นะครับช็อตที่2ครับก็ถือว่าระยะไดรฟ์มาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับก็พลกิจครับได้แอร์โพสต์ขึ้นกินก่อนนะครับก็โดนลูกค่อนข้างดีนะครับพลกิจระดับธงก็จริงแต่ว่าแหมเบียดไปทางขวานิดนึงก็ยังโอเคค่ะตรงนั้นได้มีโอกาสพัดเบอร์ดี้จากขอบกรีนแต่เจ้าตัวจะเสี่ยวเล็กน้อยทางขวากว่านั้นก็เป็นน้ำแล้วก็ถือว่ามีโอกาสทุกช็อตนะโปรแพททุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยครับมาดูช็อตต่อไปของอินตะวันครับในวัดลูกนี้ลึกพอสมควรนิ่งตะวันแต่ว่าหยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนโอเคเลยครับได้ขึ้นมาพัดเบอร์ดี้นะครับอิงตะวันเริ่มมีรอยยิ้มแล้วครับนี่อันนี้คืออะไรส่งหัวใจให้ใครคะให้ใครส่งหัวใจให้ใครให้โปรแพทหรือเปล่าไม่น่าใช่วันนี้ผมเห็นท่าประจำตัวเขาแล้วนะอิงตะวันโปรแพทครับผมยังไม่รู้ว่าเป็นท่าสื่อความหมายอะไรท่าไหนครับพระรามยกนิ้วก็ของสลันเป็นพระรามแผงสอนใช่ของอินตะวันเป็นพระรามคุณดูหนังไทยเยอะอ่ะจริงๆนะโปรอาร์ตตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณดูหนังไทยกับหนังสงครามเยอะไปพัดว่าไม่ใช่ผมว่าไปแล้วพัดก็ไปแล้วหนึ่งจริงๆนะมาดูสลันกันก่อนนะคะโอเคสุดจริงๆคนนี้อะไรจะหยุดเขาได้ไหมเนี่ย job not done จริงๆ not done
ก็2หนุ่มเหนือเนี่ยตั้งแต่วันแรกละเขาบอกว่าอยากออกด้วยกัน อยากออกด้วยกัน ใช่ อิงตะวันพรวดมาจากไหนไม่รู้ขึ้นมาอยู่ที่2แล้วได้ออกด้วยกันเลย ครับ เขาบอกว่าอยากออกกับสลันมากเลยไม่มีโอกาสได้ออกด้วยกันเลยทีนี้วันนี้เรามีโอกาสละได้เล่นด้วยกันครับ เรามาดูเลเยอร์หลุม15พา4ครับระยะ386 ลาหลุมเนี่ยด็อกเล็กซ้ายศอก เพราะถ้าด็อกเล็กขวาคุณจะเห็นแต่ป่า ใช่ครับ ถ้าคุณเข้าป่าเสร็จปุ๊บคุณต้องเคาะออกมาแล้วจะมีได้เสียแต้มหลุมนั้นไปนะครับ หลุมเนี้ยช็อตแรกต้องตีวางให้ดีแล้วขึ้นระยะ เพราะมันมีน้ำอยู่ ขึ้นระยะช็อต2แบบระยะชอบของเราอะให้ได้ ความพิเศษของหลุมนี้อีกอย่างหนึ่งคือกรีนยก คือ ใช่ เรา ครับ ไม่ค่อยเห็นกรีนที่นี่ยกสักเท่าไหร่ ครับ แต่ว่าหลุมนี้แหละเป็นหลุมที่เรามองไม่ค่อยคือนักกีฬาเวลามองเราจะไม่เห็นหลุมข้างล่าง จะเห็นยกไปครึ่งบนข้างบนนะคะก็ต้องกะระยะให้ดีคำนวณระยะให้ดีนะ ค คะ รับ พูดถึงเมื่อสักครู่สลันกับอิงตะวันปอยบอกว่ามาจากภาคเหนือจากจังหวัดเดียวกันเลยไหมคะอันนี้พอ ใช่ครับ ทราบ จังหวัดเดียว เป็น กั เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ เล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะ อื้อหือ เยาวชนเด็กๆเลยอะ สมกับเป็นคนภาคเหนือจริงๆปอยก็มาจากภาคเหนือ ใช่ครับ คือเล่นด้วยกันมาด้วยกันมาตลอดเลย ทำเป็นเล่นไป มา นะ แมตช์ กับ ต่าง ภาค ต่างจังหวัดเนี่ย เก่งนะ ใช่ครับก็เลย แต่เราก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยเห็นออกมาเล่น ไม่ น เห็ อน ก เลย จังหวัดสักเท่าไหร่ ใช่ครับ เพราะเอาจริงมันก็ไกล ไกลพอสมควรครับคือ แต่ ระยะทาง ว่าจะบอกว่าถ้าเก่งแล้วอ่ะมันก็ต้องออกจากพื้นที่แหละ ใช่ คุณจะ ครับ เก่งอยู่แต่ในบ้านคุณไม่ได้ ใช่ครับ เวทีอยู่ตรงไหนคุณก็ต้องไปที่นั่นเหมือน ครับ โรงเรียน ครับ คุณอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก คุณก็ต้อง คุณ ออก ก็ต้องไปหาโรงเรียนที่สอน โรงเรียนใหม่ ภาษาอังกฤษที่ ใช่ เก่งถูกไหม ใช่ครับ ถ้ามันไม่อยู่ใกล้คุณก็ต้องเดินทางไปหา ใช่ครับ การเล่นกีฬาก็อย่างหนึ่งนะ เพราะว่าในภูมิภาคที่เขาอยู่เนี่ย ก็เจอแต่มือ คนเดิ เดิม ม ๆคนเดิมๆนี่คือเราเหมือนเปิดโลกใหม่เลย อืม เปิดโลกใหม่มาเจอมือใหม่ ๆ จากภูมิภาคอื่น อืม ครับ ครับเรามาดูช็อตนี้ของพลกิจนะครับ พัดเบอร์ดี้จากนอกกรีนนะครับ ต้องดูว่าจะรอเพื่อนมามาร์กหรือเปล่ามาร์กนิดนึ โอง เค ดีกว่า มาร์ มา ค ร์ ก่ ก อน นิดนึงคือตามกฎแล้วเล่นจากนอกกรีนเข้ามาโดนลูกมันก็ไม่ได้โดนปรับอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามาร์กสักหน่อยก็ดี เห็นซ้อมพัดอยู่นานก็นึกว่าจะพัดเลยนะครับ เปล่าลงเพื่อกู้แต้มที่เสียไปเมื่อกี้คืนมานะคะพลกฤษโอ้โห ลายใช่เลยอ่ะ แต่ขาดน้ำหนัก เจ้าตัวคงโอเคละมัน ครับ ทำดีแล้วอ่ะ ใช่ มัน ครับ ไม่ลงจะทำยังไงได้ ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วของ ถูก พลกิจวันนี้นะครับ ก็ยังคงเก็บ มัน พา ทำดีแล้วเขาไม่รักอ่ะ มันก็ช่วยไม่ได้ถูกไหม ใช่ครับ ก็ความรักก็แบบนี้แหละครับทำดีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลไม่มีผลตอบแทนไม่มีใครมองครับ คุณอกหักอะไรมา เล่นไปนิดเดียวโหตามน้ำตก หน้าผาไปเลยก็คือก็กีฬานะคะโลกกลม ครับ แล้วก็มีลุ้นตลอดเวลานะครับ กีฬากอล์ฟเราคาดคะเนไม่ได้แล้วครับ กีฬานี้ ออกได้ทุกหน้าออกได้ทุกช็อต ก็น่าจะเป็นอิงตะวันนะครับ พัดเบอร์ดี้พัดเบอร์ดี้ลงเพื่อขยับตามติดผู้นำนะครับ ลงเพื่อขยับขึ้นไปที่4 อันเดอร์พาร์นะครับโอ้โห ลูกไม่หาย จริงๆ วันนี้อิงตะวันนี่มีโอกาสพลิกสถานการณ์บ่อยพอสมควรแต่ว่าถ้าพัตเตอร์มันร้อนกว่านี้เนี่ย มันก็น่าจะขยับได้เยอะกว่านี้ ใช่ครับ ในขณะที่ผู้ตามไม่ขยับนี่ผู้นำจะหนีอีกแล้วนะเพราะนี่คือพัดเบอร์ดี้ระยะสั้นอีกแล้วของสลัน เชื่อว่าถ้าลงเนี่ยแผลงสอนอีก แน่นอนครับ โอ้โหสลันก็ไม่ลง ใช่ครับ ลูกไม่หายคือพัดไม่ลงนะครับโปรแพทก็ยังคงเซฟพาไว้ ผู้นำก็ไม่ขยับ ผู้ตามก็ไม่ขยับ แต่ก็ถือว่าแนมห่างพอสมควรนะครับ สลัน
เห็นแบบนี้นะอยากรู้จักเจ้าตัวจริงๆเดี๋ยวเราไปชมอินเทอร์วิวของสลันกันสักนิดหนึ่งค่ะครับ Okay, welcome back to our post-round interview here, Junior Asian Tour match number 3 here at KBSC. I'm here with starting to be a familiar face here on Junior Asian Tour. A fantastic 5 under par round today. Clubhouse leader, Class A boys division. Saran, give me your first word. How does it feel to shoot 5 under par today? Job not finished. Job not finished. You guys heard it here first. That sounds a bit like Kobe Bryant. That's pretty cool. 5 under par round. Behind the camera, you're like, man, nah, it could have been like 7 under. Tell us a little bit. What was some of the like missing key? Where did you felt like you left the shots out there today? Probably too rushed about it. Like the second hole that I 3-putted, I'm probably too rushed, and I need to like put more concentrate on the putt. Yeah. Not to like, not to chill. Yeah. Just concentrate and being serious in every shot. Yeah, I saw you on the live streaming some, and I saw how you made some mistakes on the green a little bit, some little missed short putts. To me, that might have been a little bit of the mental mistake, kind of just rushing it a little bit too much. But tell me, now that you're 7 under par, or 6 under par total, my apologies, at sitting at the top of the leaderboard as well, how will you be dealing with being the leader overnight and clubhouse leader into final round tomorrow? Just not thinking about the score, just keep hitting you with those shots, being serious in every shot and every attempt. Just go for it, concentrate a lot, so you will not regret and after that. Yeah, well, you heard it. This young man is super determined. You came on a very near, you were so close to hoisting that championship trophy at the Grand Prix Golf Club. You're here again at the top of the leaderboard, looking to win the first time on Junior Asian Tour. What was the experience like carrying your own bag, having to fix your own divot marks? I know it's a little bit different with competing in other junior tournaments. I just feel like it's more in another level of competition, and hitting, carrying your own bag, just make you feel like professional, or maybe like the U.S. college that you have, that the college guy did it in the U.S. Yeah, it's like different levels of competitions. That's amazing. Thank you so much for even coming to compete with us, but more importantly, thank you for giving me your time today. Good luck with your final round tomorrow. Me, Pat, and Tay will certainly be watching you very closely on our live channel. We'll be at the very edge of our seats seeing the drama to unfold tomorrow. It's going to be lots of good golf to be played. And thank you for your time again. Thank you. การหน้านี้คือกลุ่มหลังช็อต2ยอดเยี่ยมแล้วถือว่าได้มาพัดเบอร์ดี้ลายล่างเช่นกันนะคะเอริสาคนอื่นน่าจะตีไปกันหมดแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่ว่าน่าจะเห็นลูกเอริสาอยู่ใกล้ที่สุดก็เอริสานำเดี่ยวที่5 อันเดอร์พาร์นะคะในรุ่นอายุ A Girls ตามหลังมาด้วยณภัจิราที่3 อันเดอร์พาร์แต่ว่าก็ต้องบอกว่าในรุ่น Open Girl เนี่ยเอริสานำร่วมกันกับกัญญลักษณ์ที่5 อันเดอร์พาร์นะคะอย่าลืมว่ากัญญลักษณ์เราต้องบอกเป็นตัวแทนของรุ่น B Girl นะปวาด ตอนนี้เป็นการแข่งขันฟาดฟันระหว่างคลาส A และคลาส B ครับ เพราะอย่าลืมว่า Open Girl สำคัญมาก ใช่ครับเพราะคุณจะได้คว้าตั๋ว Thailand Mix ในรอบทัวร์นาเมนต์ราวนะคะอย่าลืมว่าคนที่ได้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยแน่นอนนะคะว่าเป็นเอริสาบินทจิตนะคะตันติกรกลิ่นเพลงเล่นใน Thailand Mix Match ที่1นะคะส่วน Thailand Mix Match ที่2ลูอิสอูมาลันกราฟแล้วก็วสุวลิตนะคะแต่แมตช์ที่3ของ Thailand Mix ต้องมารุนที่ JAT 3 ในครั้งนี้ใช่ครับและดูท่าทางเนี่ยฝั่งผู้ชายเนี่ยเหมือนหัวจะออกที่สลัน เกิน 50% แล้วเพราะว่าหลุมมันเหลือน้อยมากแล้วอ่ะแล้วคุณนำ4 แต้ม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เราจะบอกเมื่อกี้เราพูดอยู่ว่าขอให้ไม่มีดราม่าเกิดขึ้น ใช่ครับ แต่ก็ไม่อยากฟันธงอะไร เพราะว่าเกมกีฬาอะไรก็เกิดขึ้นได้ และแถม A-boy เนี่ยไม่รู้ชอบดราม่าหรือเปล่า 2 วันที่ผ่านมาเราเห็นมีดราม่า มีดราม่าตลอดเลย มีตลอดเลย และยิ่งเหลือหลุมท้ายๆดูว่าสลันเนี่ยจะเหนียวแน่นพอหรือเปล่า ใช่ครับ ในขณะเดียวกันนะก็คือฝั่งของผู้หญิงเนี่ยด้วยความที่มันอยู่คนละกลุ่ม เขาก็จะไม่รู้ว่าอีกคนสกอร์เท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าทั้งเอลิสากัญญาลักษณ์อ่ะคือมองกันอยู่แล้วแหละ เพราะเห็นสกอร์มาตั้งแต่2วันแรกว่าเอ้ยมันก็นะแต่ละคนโปรไฟล์ดีนะพัชจิราเอลิสาแล้วก็กัญญาลักษณ์เนี่ยมาคู่ขี้สูสีกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วออกสตาร์ทมา4 อันเดอร์พาร์ด้วยกันทั้งคู่ทั้ง3ท่านแต่วันนี้เลยจะเป็นวันที่ฉีกของจริงละตัวจะไปตกอยู่ที่ใครนี่ยังฟันธงไม่ได้เลย3 อันเดอร์5 อันเดอร์ไม่ได้ต่างกันเยอะก็มารอลุ้นวันนี้กันนะครับรักใครเชียร์ใครก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าแฟนคลับของนภัสจิราก็เข้ามาแล้วนะคุณบอยสุพรมสวัสดีนะคะแฟนคลับนักกีฬาส่วนใหญ่เราก็จะเห็นนะว่าการไลฟ์สตรีมมิ่งแบบนี้เป็นแบบเหมือนกับ two ways communication เราสามารถให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้นะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เพราะส่วนใหญ่ในรายการแข่งขันอาชีพเนี่ยเวลาไลฟ์สตรีมมิ่งแฟนคนดูนะคะที่เป็นแฟนคลับของนักกอล์ฟนี่ก็จะพิมพ์เข้ามาคือมันเพิ่มยอดเขาเรียกอะไรเหมือนกับ follower เหมือนกับยอดผู้ติดตามยอดผู้ชมสามารถแคปแล้วไปทำในโปรไฟล์ก็ได้อีกได้ครับคือมันทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับกลับมาดูเกมกันต่อนะคะปันธิตาชิปข้างกินใช่ชิปเบอร์ดี้ข้างกินของปันธิตานะครับรูปเมื่อสักครู่นี้แอปโพสมาหลุดขวาไปนะครับถือว่าชิปยอดเยี่ยมมากเลยคือลายใช่เลยลายดีจัดแพทชิปเองอาจจะไม่ใกล้ขนาดนี้โอ้โหผมว่าโปรแพทนี่อาจจะทะลุหลังไปเลยอ่ะอันนั้นท็อปส่วนถ้าเป็นโปรเทสน่าจะพัดเข้าไปเลยครับมี2 อย่างไหมพัดก็ฉึกอันนี้แพทไม่ได้พูดนะคือโปรแพทกับโปรเทสเนี่ยเจาะรอบกลุ่มเดียวกันไม่ได้ค่ะมันมีอะไรอย่างหนึ่งอ่ะเขากดดันครับมาดูพัดเบอร์ดี้ของอลิสานะครับเพื่อขยับไปเป็นผู้นำเดี่ยวในรุ่น Open Girls ที่6 อันเดอร์พาร์นะคะพัดระยะนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับพอมีลุ้นแล้วก็พัดที่ดีแต่ไม่ลงพอน่าเสียดายนะตรงนี้ก็ยังเก็บพาไว้ได้นะครับสกอร์ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ5 อันเดอร์พาครับอลิสาพอบอกว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาได้แฟนคลับปาแปงเอลิสาอินประสิทธิ์นี่มาก่อนเลยมากันเต็มเลยครับตอนนี้พลาดไปแล้วนะ2 คนพัดเบอร์รี่มาดูนภัสจิราคือมันต้องลงแล้วแหละลูกนี้จะขยับขึ้นไปที่4 อันเดอร์หลุมเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะใช่ครับถ้าคิดจะตามไม่ทันและแซงให้ได้ลูกนี้เธอต้องทำพัดลงเพื่อตามผู้นำ1 สโตรกครับโอ้โหแล้วเธอก็ทำได้นะนี่คือ killer instinct คือคุณต้องมีตรงนี้เวลาที่มันจะทำมันต้องทำให้ได้จริงนะโอ้โหถือว่าสุดยอดนะพัดที่ดีมากเลยเมื่อกี้ลายใช่น้ำหนักใช่ทุกอย่างโอเคหมดพัดเซฟพาครับของปันธิตาครับเพื่อรักษาสกอร์ไว้ครับก็ไม่มีปัญหาครับสกอร์ยังคงอยู่ที่เดิมครับ3 อันเดอร์พาของปันธิตาตอนนี้นภัสจิราสกอร์ขยับแล้วนะครับมาตามผู้นำแค่1 สโตรกเองถูกต้องคือตามหลังผู้นำในรุ่น Open Girls 1 stroke แล้วก็ตามหลังในรุ่นอายุของเธอเอง1 stroke เช่นกันนะคะพอมีลุ้นอยู่
มี หลุม ลุ้น เหลือ อยู่ เหลือ รื่ๆ น้อยแต่ก็พอมีลุ้นอยู่ ถูกต้อง ครั ถู บ กต้องแต่ตอนนี้นี่อยากมีคอมอีกเครื่อง ตาอีกสักลูกตาอีกสัก4 ดวง หูนี่อยากจะมีอีกสัก2 ดูไม่ทันนะ แค่นี้ไม่พอ ลีดเดอร์บอร์ด เอาแขนอีก2ไหมครับ เป็น4เลยไหมครับ ก็ดี ไม่ใช่คนแล้ว ก็สนุกสนานกันสักเล็กน้อยนะในช่วงบ่ายเราอยู่กันตั้งแต่เช้านะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ของรายการแข่งขัน Junior Asian Tour ถือว่ามาครึ่งทางละสำหรับ JAT Tour นะคะเพราะว่าในปีนี้เรามีทั้งหมด6 รายการด้วยกัน ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนการแข่งขันนะคะ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลก ธนาคารกรุงเทพ บริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding Adidas LMV Bridgestone Golf Balance Golf Nutrition เลอบอนและแน่นอนนะคะสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับหรือว่า KBSC นั่นเองนะที่จังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวเราระหว่างที่เรารอนักกีฬาเดินไปที่หลุมนะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมารับชมการแข่งขันกันต่อค่ะ A boy ครับกับ B boy นะครับในผู้หญิง A และ B เกิร์ลจะอยู่ในระยะ129 หลาครับก็เป็นระยะถึงกลางกรีนนะคะถือว่าเป็นระยะไม่ได้ไกลมากคือถ้าคนตีไกลๆก็ตีพิชชิ่งได้เลยแหละใช่ครับสำหรับนักกอล์ฟตีไกลของฝั่งผู้หญิงนะคะสั้นไปเบอร์หนึ่งถือว่าปลอดภัยไว้ก่อนเบอร์หนึ่งนะคะครับแล้วใครตีเข้ามาใกล้อีกอย่าบอกว่าเป็นเอริสายประสิทธิ์นะ มีสิทธิ์สูงด้วยแต่อีกลูกหนึ่งนี่หลุดไปทางด้านขวาเล็กน้อยนะขอบกรีนในรุ่นอายุ B Girls นะกัญญาลักษณ์ก็นำอยู่ที่5อันเดอร์พาร์นะทิ้งที่ 2-4 สโตรกอย่างลูซี่ลินนิชกมลแล้วก็เอริสาเบญจจิตนะคะคะแนนเสมอกันอยู่ที่3โอเวอร์พาร์ก็เรามาชมเลเยอร์หลุมนี้กันนะครับหลุม16พา3ครับระยะ129 หลาครับก็ถือว่าระยะไม่ไกลมากนะครับสำหรับผู้หญิง129 หลาก็ประมาณพิชชิ่งได้อยู่กรีนค่อนข้างใหญ่หลุมนี้นะครับแต่ถ้าพลาดไปเนี่ยมีบอร์ดไซด์ดักเลยถูกต้องหน้ากรีนกับหลังกรีนถือว่าระยะปลอดภัยคือกลางกรีนไว้ก่อนอ่ะคือจริงๆหลุมนี้ถ้าเสียแต้มโดยที่ไม่อ่อนนะค
คือโทษเหล็กทีช็อตได้เลยเพราะว่าต้องบอกว่ามันระยะมันไม่ไกลจริงๆใช่ครับแล้วด้วยสภาพสนามตอนนี้ที่ลมสงบนิ่งด้วยก็เป็นลูกของปันทิตานะครับที่หลุดมาทางด้านขวาครับชิปจากจุดนี้ก็มีระยะวิ่งพอสมควรนะครับถือว่ายังมีการบ้านนะคะลูกนี้ระยะน่ารักน่าลุ้นมากเซฟพาก็ถือว่าระยะ 50-50 ระยะนี้นะนภัสจิราก็อย่างที่คุยไปเมื่อช่วงเช้าในภาคบรรยายภาษาอังกฤษนะคะว่าเธอมีเป้าหมายในการที่จะไม่ได้ไปเรียนต่อแต่จะบอกว่าเทิร์นโปรเร็วที่สุดเลยนะคะมุ่งการเป็นนักกอล์ฟอาชีพเลยแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เธอก็ศึกษาอยู่อัสเซลัสนะคะคืออัสเซลัสอะคาเดมี่เตรียมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วมุ่งสายนี้เลยก็เรามาดูช็อตนี้นะครับของนภัสจิราพัดเบอร์ดี้ครับพัดที่ดีแต่ไม่ลงใช่เดี๋ยวต้องรอดูสกอร์นภัสจิราตอนที่ส่งสกอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่หลุม15ที่เราเห็นเหมือนจะเป็นพัดเบอร์ดี้นะใช่ใช่เหมือนจะเป็นพัดเบอร์ดี้แต่ว่าเขาสกอร์ขึ้นเป็นพานะคะในลิงก์สกอร์งั้นสถานเดียวเลยต้องรอส่งสกอร์อีกทีแล้วดูสกอร์อัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะรอสกอร์อัปเดตสุดท้ายเมื่อส่งต่อคณะกรรมการเรียบร้อยถูกต้องเพราะว่าอย่าลืมว่าไลฟ์สกอร์ไม่ได้มีผลต่อกฎของการแข่งขันนะคะเรามีสกอร์การ์ดที่เป็น paper score card คุมอีกทีนึงนั่นสกอร์ตัวนั้นจะเอฟเฟกต์กับกฎนะส่งผลต่อกฎกติกาเอาเป็นว่าใช่ค่ะพัดเบอร์ดี้ของเอริสาอินประสิทธิ์แต่จะบอกว่าเป็นว่าตอนนี้เรายึดสกอร์ตามที่เราเห็นตามลิงก์สกอร์เลยนะคะเท่ากับว่าเอริสาอินประสิทธิ์นี่ณตอนนี้นำทิ้งห่าง2 แต้มครับก็เรามาคอยดูสกอร์อัปเดตหลังจบการแข่งขัน1 รอบนะครับพัดใช่น้ำหนักใช่อยู่ที่ลายอย่างเดียวเลยตอนนี้นะครับจริงๆวันนี้เท่าที่เห็นนี่กลุ่ม B Girls พัตเตอร์ไม่ได้ร้อนมากนะทั้งกลุ่มเลยขออภัยกับกลุ่ม A Girls พัตเตอร์ไม่ได้ทำงานกันเยอะมากนะเหมือนจะเห็นเบอร์ดี้น้อยกว่าเมื่อวาน จากนักกีฬาหลายๆคนใช่ครับครับเรามาลุ้นดูพัดเซฟพาของปันทิตากันนะครับลงเพื่อสกอร์ยังคงอยู่ที่เดิมครับก็ไม่พลาดระยะนี้สกอร์ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับของปันทิตาอยู่ที่3 อันเดอร์พานะครับก็ตามผู้นำอยู่ที่2 อันเดอร์พานะครับ2 สโตรกขออภัยครับเหนื่อยเนาะเหนื่อยแหละ
ตอนนี้คือผู้นำไม่ขยับผู้ตามนั้นมีสิทธิ์ละมีสิทธิ์ขยับตามผู้นำก็เรามาดูช็อตนี้ของกัญญาลักษณ์นะครับช็อตที่2มา4นะคะระยะ100 หลานิดๆเท่านั้นทิศทางใช่เลยครับแต่ขาดระยะไปนิดหน่อยนะครับกัญญาลักษณ์ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับโอเคอยู่นะเพราะว่าได้พัดเบอร์ดี้จากลายล่างตรงนั้นใช่ครับแต่ว่าเห็นแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะคะที่อยู่บนผิวกรีนนอกนั้นนี่หยิบเบสกับพัตเตอร์มาด้วยทั้งหมดเลยนะเอริสาบินทจิตแล้วก็ลูซี่ไม่แน่ใจว่าลูกใครทะลุมาน่าจะมี2 คนแหละเรียบร้อยจองเรียบร้อยแล้วนะลูกของเอลิซาไม่แน่ใจว่าตกซ้ายหรือเปล่าตกบังเกอร์แน่นอนครับเบาไว้ก่อนเบาไว้ครับเบาคือพอทะลุขึ้นมาแล้วเนี่ยทำมันเป็นทางลงเทลงกลับไปนะคะก็ถือระเบิดไซยากพอสมควรนะครับช็อตเมื่อสักครู่นี้ชิปลงเนินเช่นกันนะลูซี่เลนโอ้โหสุดยอดลูกนี้ลงไหมโอ้โหที่เงียบๆนี่คือลุ้นอยู่ขอจอดพักแป๊บนึงได้ไหมอ่ะตรงเนี้ยจอดติดริมฟุตบาทเลยชิปดีครับชิปดีมากครับของลูซี่ลินก็ยังคงเก็บพาไว้ได้นะครับก็สกอร์อยู่ตอนนี้อยู่ที่1 อันเดอร์พานะครับไม่ได้ขยับขึ้นไปนะครับเชื่อว่าตอนนี้ลูซี่ลินแค่พาไม่พอนะเพราะว่ากัญญาลักษณ์นี่เธอ-5อยู่นะตามหลังผู้นำ4 สโตรกแบบนี้นี่ตีแค่พาตามไม่ทันแน่นอนเพราะผู้นำไม่มีทีท่าว่าจะหลุดให้อยู่แล้วใช่ครับแล้วคือต้องบอกว่าสนามกบินเนี่ยมันหลุมที่เหลือเนี่ยมันไม่ค่อยมีหลุมที่จะเทแต้มละมีแต่ทำด้วยซ้ำคือถ้าผู้นำทำไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของผู้ตามที่ต้องขยับขึ้นมาครับเซฟภาคไกลจากนอกกรีนค่ะเอริซาเป็นทัดจิตโอ้โหน่าลงมากเลยเมื่อกี้อยากจะให้เป็นพา4 ครึ่งไม่ได้ออกแบบ ออก4 พาครึ่งอ่ะ4 พาครึ่งไม่ได้ออกโบกี้เต็มที่ได้ไหมเป็นพาครึ่งอ่ะไม่ใช่มวยเนาะแบ่งแต้มไม่ได้โอ้พัดดีจัดแล้วนะจะไปพลาดที่ช็อต2ที่ตีทะลุขึ้นมาก็น่าเสียดายครับตรงนี้ก็เรามาดูคนนี้นะครับพัดเบอร์ดี้ลงเพื่อเป็นผู้นำเดี่ยวนะคะในรุ่น Open Girls แล้วก็ทิ้งห่างในรุ่นตัวเองเป็น5 สโตรกกัญญาลักษณ์ก็ถือว่าไม่มีความกดดันเลยนะครับผู้นำตอนนี้น่าจะเล่นสบายพอสมควรนะครับพัดลงเพื่อ
นำไปอีกครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในดิวิชั่นตัวเองนะคะแต่ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่รู้ว่ามันส่งผลต่อ Open Girls อยู่คือตอนนี้ต้องบอกว่าเธอต้องเล่นเพื่อตั๋ว Thailand Mix รายการที่ 3 นะคะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะเราไปดูสัมภาษณ์นะคะของเอริสาบินทจิตกันสักเล็กน้อย Okay, welcome back to our post-round interview here, Junior Asian Tour, match number 3 at Kabranbury Sports Club. Arissa Bintachit, past champion here on Junior Asian Tour, the very first match. We are super pleased to have you back here competing with us this week. And of course, your performance, never shy away. Even par today, 1 under par yesterday, 1 under par total after 2 days. And only 3 shots behind the leader. Arissa, how are you feeling about your game? Talk to us. Give us a little bit of a rating. What's going on? It's okay, like needs some bits of improvement on like the first hole, like, but I came back like playing by shot, my best. Well, that's amazing, right? You're always having this headline of a comeback story. And I saw you today with a little bit of a hiccup on the second hole, making a little bit of a mistake, but you continue to fight back, fighting all the way back to even par. Give us the mindset. Tell us what was the key mindset of what made you like stay in the game, stay determined, fighting back today. I kind of rushed at like the second hole, so I tried to like bring myself back to like the shot I was playing, and then like try to do my best at the moment. Fantastic. Is there anything specific you've been working on with your game? Because I'm starting to see a lot more distance off the tee as well. Your putting is starting to get really cleaned up and immaculate. Any of that key techniques you want to tell us about? I think it's my mental game. It has to be like stable, or else like it's gonna affect my game. So I have to be like. Who has really been a stature or really helped you with your mental game? My pro. Yeah, what is he telling you? Like stay calm and just do your best, play shot by shot. That's fantastic. What would it mean to you if you win tomorrow to be a double champ on our tour? And you know if you become a multiple winner on our tour, you will get an exemption to play another Thailand mixed event. What would that mean to you? It would be like ecstatic, like amazing to win this another like tournament, to like go through to like that Thailand mix event. That's fantastic. Any last words for mom, dad, friends, families at home in Hat Yai? Thank you everyone supporting me, including JAT and like my family. Yeah, well, thank you for always being such a great sport, always giving me the time of the day to do an interview. Thanks to your dad, your mom, to always being a great sport as well. And obviously, good luck with tomorrow's round. We will be watching you very closely to see how the drama unfolds. But good luck tomorrow, and obviously good luck with the rest of your future as well, Arissa. Thank you. กลับมารับชมกันต่อนะคะบนแท่นทีกัญญลักษณ์นะคะกำลังจะทีช็อตในหลุมที่ 16 พา 3ลูกลอยมาลูกนี้สุดยอดปรบมือให้จากห้องผู้บรรยายนะกัญญลักษณ์โอ้โห ถือว่าวันนี้ทำอะไรก็ดีครับไม่สงสัยเลยว่าทำไมตีตัวแรงทุกวันใช่ครับตีตรงมากตีตรงจริงๆครับกัญญลักษณ์ก็เรามาดูช็อตทีออฟของเอลิซานะครับมินจิตลูกลอยโด่งมาครับ ไม่แพ้กันเลย ยอดเยี่ยมนะคะก็ถือว่ามีลุ้นเบอร์ดี้
ไม่แน่ใจว่าลูกของปันทิตานี่ หยุดไปอยู่ตรงไหน ตรงไหนนะครับ ก็นี่คือวิวทางด้านท็อปวิวนะของสนาม KBSC หรือว่ากบินบุรีสปอร์ตคลับนะคะจุดเด่นของสนามนี้คือก็เป็นสนามที่ยาวที่สุดในเมืองไทยครับและเป็นอันดับ10ของโลกด้วยระยะรวม 8,075 หลาที่หมุดกาโต้นะคะที่นี่มี6แท่นทีด้วยกันใครอยากท้าทายนะคะระยะของสนามแห่งนี้นี่เรียนเชิญเลยสามารถมาค้างแล้วก็เล่นกอล์ฟไปหาข้าวกินในตัวเมืองนะคะไปเที่ยวน้ำตกใกล้ๆได้หมดเลยก็เรามาดูสกอร์อัปเดตของคาร์ดบีเกอร์นะครับตอนนี้ผู้นำยังเป็นกัญญาลักษณ์อยู่ครับที่5อันเดอร์พาที่2ตามมาติดๆแต่ไม่ติดมากลูซี่ลินตรงสติไม่ติดใช่ครับอยู่ที่1อันเดอร์พานะครับอันดับที่3นิชิกามน3โอเวอร์พาถือว่าห่างอยู่เนาะห่างที่1มากที่2อยู่ก็จะส่งผลแค่การนับพอยต์ของ JAT เท่านั้นเองนะเพราะว่าอย่าลืมว่าใน JAT ทัวร์เนี่ยเรามีตารางคะแนนสะสมถ้าเรียกเป็นภาษาของนักกอล์ฟอาชีพก็อาจจะเป็น Order of Merit นะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็น point ส่งผลอะไรยังไงบ้างก็จะมีรายการแข่งขันต่างๆนะคะแล้วเราก็ใช้ point ของ JAT นี่แหละเพื่อนับคะแนนไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะส่งผลนะคะต่อทัวร์คาร์ดในปีหน้าด้วยก็ทุกอันดับมี point ไม่ว่าจะเป็น member หรือว่า non member ก็ตามนะก็จะมีตาราง point อยู่ non member ก็จะมีตาราง point ของ non member อยู่ก็จะส่งผลต่อการได้รับทัวร์คาร์ดในซีซั่น2024เพราะอย่าลืมว่า JAT ทัวร์ครับโปอาร์ตเรามี Q School ทุกปีนะคะอย่างสำหรับปี2023เนี่ยเรามี Q School ไปเมื่อปลายปีที่แล้วใช่ครับใครผ่านเข้า Q School ผ่านคัดเลือกก็ได้มาเล่นในทัวร์ JAT เต็มซีซั่นได้เลยถือว่าได้ทัวร์คาร์ดนะคะมีสิทธิ์ได้รับทัวร์คาร์ดก็ไม่ต้องมาคอลิฟายก่อนส่วนสนามหน้านะคะสนามที่4ของ JAT เนี่ยจะมีคอลิฟายอะไรอย่างไรเนี่ยให้ติดตามนะ Facebook Fanpage Junior Asian Tour ได้นะคะ Official Announcement จากทัวร์นาเมนต์จะประกาศอยู่ใน Facebook Fanpage Junior Asian Tour ค่ะครับก็เรามาดูช็อตพัดเบอร์ดี้ของลูซี่ลินนะครับพัดนี้มีระยะพอสมควรแต่ก็โอ้โหพัดดีมากแต่ขาดไปนิดหน่อยวันนี้นะนิดหน่อยจริงๆครับของลูซี่ลินจริงๆก็เป็นนักกอล์ฟมากฝีมืออีกคนหนึ่งนะคะเป็นลูกครึ่งนะคะชาวต่างประเทศที่เราจะได้เห็นชื่อเธอนะคะเล่นใน Thailand Mix รายการที่1และรายการที่2เนื่องจากว่าด้วยอายุเพียง13ปีนะคะเธอไปทำการ Q School นะคะที่ TRUSTGOLF Qualifying School สักเดือนกว่าๆที่ผ่านมาแล้วติดท็อป20โอ้โหแล้วขอโทษรายการนั้นเนี่ยมีนักกอล์ฟอาชีพเล่น100 กว่าคนแล้วเราเอาแค่20 คนเธอเป็นอเมเจอร์คนเดียวที่ติดท็อป20ก็ปรบมือให้ในจุดๆนี้ด้วยเลยนะสุดจริงสุดจริงๆครับก็เรามาดูช็อตพัดเบอร์ดี้ของเอลิซาเบติจิตนะครับก็มีลุ้นพัดทุกหลุมนะครับของเอลิซานะครับโอ้โหกลายเป็นว่าจากพัดเบอร์ดี้ต้องมาเซฟพาเลยเอลิซาเริ่มมีปัญหากับพัตเตอร์นะครับเอลิซาก็มาดูพัดเบอร์ดี้ของผู้นำนะครับกัญญาลักษณ์อีกหนึ่งโอกาสนะคะที่จะไปเป็นผู้นำเดี่ยวที่ Open Classes 6 Under Par ตอนนี้นี่นำร่วมกันกับเอลิซาอินประสิทธิ์นะคะที่5 Underโอ้โหเจ้าตัวนี้บอกเสียดายมากเจ็บปวดหัวใจ
จะลงแต่มันไม่ลง ตั้งแต่หลุมเมื่อกี้ละจะลง เชื่อว่ายังมีอีกหลายหลุมที่เราไม่เห็นด้วยซ้ำ โอ้โหกัญญาลักษณ์ตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่รู้ว่าคาร์ดเอเกอร์ผู้นำสกอร์เท่ากันพัดเซฟพาของ อาริสาบินจิตครับพัดลงสกอร์จะได้ไม่ห่างจากผู้นำนะครับมาพลาดเสียแต้มอีกแล้วสาพัตเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งหลุมนะที่พลาดเสียแต้มไปเชื่อว่าเธอมีการบ้านที่ต้องทำนะคะก่อนที่จะไปแข่งขันในรายการไทยรันมิกซ์ในเดือนหน้านะคะวันที่11ถึง14ที่สนามกอล์ฟเซนต์แอนดรูว์ 2,000 นะคะมาดูกลุ่มข้างหน้านะคะรุ่น A Girls นภัสจิราหลุม17พา5ครับระยะ510หลาก็ถือว่าเป็นระยะไม่ไกลนะคะสำหรับฝั่งผู้หญิงช็อต3ขึ้นเวจเท่านั้นนะคะก็ถือว่าโอเคครับขึ้นมาออนได้มีโอกาสพัดเบอร์ดี้ครับก็ถือว่าจริงๆระยะค่อนข้างห่างสำหรับระยะที่ตีมาจากจุดนั้นนะเพราะจริงๆหยิบแค่เวจเท่านั้นปกตินภัสจิราจะตีเข้ามาใกล้กว่านี้ปันธิตา ภาวิชัยค่ะนอกจากจะพัดตีกับตัวเองแล้วต้องสู้กับกล้องอีกมันจะมีผลอยู่ครับพอสมควรน่าจะเริ่มชินแล้วล่ะตามทั้งวันเลยโอเคครับปณิตาใครบอกกลัวกล้องตีให้กล้องแตกเลยจะลงอยู่แล้วนะลูกนี้ยอดเยี่ยมปณิตาก็ตีให้กล้องดูไปเลย ว่าตียังไงเห็นไหมไม่กลัวแล้วก็ถือว่าอีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งของนักกีฬาเยาวชนที่มาแข่งที่นี่นะครับครับเรามาดูช็อตที่3ของเอลิสาครับคนนี้น่าจะชินแล้วแหละเรื่องกล้องนะครับ ระยะวางมาขึ้นช็อตที่3นี่ก็ระยะใกล้เคียงกันนะครับเราขึ้นเวทกันทั้งหมดเลยนะระยะต่ำกว่า100ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมครับก็ได้ขึ้นมาพัดเบอร์ดี้กันทุกคนนะครับในกลุ่มนี้คนละหมัด2หมัดนะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วว่ากัญญาลักษณ์นี่พัดเบอร์ดี้ระยะคันธงนิดๆนะคะไม่ลงทั้งหลุม15และหลุม16แต่เมื่อสักครู่นี้เอลิสาอินประสิทธิ์นี่มีโอกาสที่จะพัดเบอร์ดี้ใกล้เพื่อขยับไปเป็น6อันเดอร์พาร์ในรุ่น Open Girls ครับก็เรามาดูเลเยอร์หลุมที่17นะครับพา510หลาครับคือแฟร์เวย์จะดูงงๆนิดนึงนะถ้าใครไม่เคยมาตีเพราะว่ามันมีน้ำขวางหักไปเลี้ยวมาเยอะเหลือเกินแต่จุดที่ให้เราเลเยอร์เนี่ยกว้างพอสมควรเลยถ้าเราเลือกที่จะวางนะครับกรีนก็ใหญ่พอสมควรก็เรามาดูคะแนนของคาร์ดเอเกอร์ครับตอนนี้ครับเอลิสาก็สกอร์ตอนนี้อยู่ที่5อันเดอร์พาครับตามมาด้วยปันทิตาครับ3อันเดอร์พาแล้วก็นภัสจิรา3อันเดอร์พาเท่ากับปันทิตานะครับก็เรามารอลุ้นพัดเบอร์ดี้กันนะครับว่าผู้น
จะห่างไหมแล้วผู้ตามจะตามติดไหมก็เป็นนภัสจิรานะครับได้พัดเบอร์ดี้ก่อนลงเพื่อตามติดผู้นำครับเป็นพัดที่ดีมากครับแต่ไม่ลงสุดยอดจริงๆครับบุญมีแต่กรรมบังไปหน่อยโปรแพทก็ยังพยายามต่อไปนะครับเหลืออีก1 หลุมให้เล่นก็เก็บพาไปได้ครับนภัสจิราสกอร์ยังคงอยู่ที่3 อันเดอร์พาครับพัดสำคัญนะเพื่อเป็นผู้นำเดี่ยวในรุ่น Open Girls แล้วเธอก็จะมีโอกาสที่จะคว้าตั๋วของ Thailand Mix นะคะในรายการที่ เชียวหลุมไปนิด3เชียวแบบนี้ไม่ต้องเรียกประกันเลย โอ้โหน่าเสียดายนะจริงๆทั้งคู่เลยทั้งเอริสาทั้งกัญญาลักษณ์เลยมีจริงๆคนละหมัด2 หมัดแต่อยู่คนละกลุ่มเจ้าตัวไม่รู้แต่คนดูเนี่ยดูอยู่นะคนดูน่าจะลุ้นพอสมควรนะครับ2 กลุ่มนี้ทั้ง A เกอร์และ B เกอร์คือนักกีฬารู้แหละว่าต้องสู้กันเห็นว่าเขาจะไม่รู้สกอร์ของกันและกันอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับทั้ง2 กลุ่มแต่คนนี้นี่ถ้าลงจะหิวขยับขึ้นไปเป็น4 อันเดอร์เลยนะคะจากตอนแรกที่ออกมาในวันนี้นี่จริงๆเกือบหลุดกระดานไปแล้วนะใช่ครับจากการเป็นแชมป์ในรุ่น A Girls เนี่ยแต่อยู่ๆมาได้เบอร์ดี้โอ้โหปันธิตาภาวิชัยมาแรงมากนะคะรอบหลังนี้ได้เบอร์ดี้หลุม13 14นะคะแล้วก็เบอร์ดี้หลุมนี้คือเบอร์ดี้เยอะเลยใช่ครับแต่อันนี้น่าดูเหมือนกัน A Boy ครับเรามาดูกลุ่มนี้ครับค่ะ A Boy นะครับโอ้โหคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้หลุมสุดท้ายแล้วถูกไหมคะใช่ครับเพราะฉะนั้นปิดประตูเรียบร้อยเพราะว่าสลันเนี่ย9 อันเดอร์นะอิงตะวัน3 อันเดอร์พลกิจอีเวนต์พาจะเอาอะไรไปทันละงานนี้ถือว่าสลันเนี่ยถือว่าไม่มีอะไรพลาดละถือว่าจ็อบดันแล้วนะสลันใช่ครับก็มาดูพลกิจพัดสุดท้ายนะคะถือว่าแมตช์นี้สลันมาสุดจริงๆนะพ่อแพทสุดค่ะสุดจริงพัดเบอร์ดี้ของพลกิจนะครับเพื่อที่จะจบสกอร์ตัวแดงนะคะโอ้โหมันก็ยังไม่ลงนะพลกิจโอ้โหเฉียวนิดเฉียวหน่อยจนหลุมสุดท้ายจริงๆครับแบบนี้ประกันไม่รับนะครับเฉียวนิดเฉียวหน่อยนะครับเปลี่ยนบริษัทดีกว่าเปลี่ยนบริษัทดีกว่าเปลี่ยนพัตเตอร์ดีกว่าเปลี่ยนบริษัทประกันเดียวโหพลกิจน่าเสียดายมากหลุมจบแล้วนะครับสลันยอดเยี่ยมแชมเปี้ยนชิพพัดนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะสรันจันทราทิตจบด้วยสกอร์10 อันเดอร์พานะคะตัวแดง2 หลักเราเป็นแชมป์ในรุ่น A Boy รวมไปถึง Open Boys ด้วยนะคะหนุ่มน้อยจากภาคเหนือใช่ครับนี่แผงสอนอีกแล้วสอนพิฆาตผมบอกว่าสอนรูปนี้นี่แรงมากใช่ครับ
อิงตะวันคืออะไรคะอิงตะวันยังไงคะ ยังไม่จบเลยอีกวัน เดี๋ยวไปต่อนอกสนามมาเองแล้วกันนะ อันนี้ไม่เกี่ยวละ ถือว่าสลันเนี่ยถือว่า โอ้โห เขาทำได้ละเขาจะมาตั้งแต่แมตช์ที่กาญจนบุรีละแต่ไม่ได้ โถจะ ถือ มา ว่า จะมาแล้วแบบ ใช่ ก็หลุด ใช่ครับ คือจังหวะมาได้แมตช์นี้พอดี ถือว่าขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันของสลันนะครับ ยินดีกับ FC สลันด้วยนะคะคุณทุกท่านเลย ใช่ นะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามา โอ้ถือว่า โอ้ สุดยอดจริง ถือว่าได้แชมป์กับเชียงใหม่แล้วนะครับสลันวันนี้ ๆนั่งรถตัวเบากลับบ้าน ใช่ครับ ก็ได้ตั๋วด้วยอีกใช่ไหมผมแพทย์ ต้อง Thailand Mix นะคะในรายการที่ 3 นะ ครั แล้ บ วเข้าไปเล่นในรอบทัวร์นาเมนต์ราวเลย ครับ นะคะตีดีๆ แจ้งเกิดได้ที่นั่นเลยนะคะสรัน จากนักกอล์ฟโนเนมอาจจะเป็นนักกอล์ฟที่รู้จักกันทั่วก็ได้นะครับ ถ้าแจ้งเกิดในแมตช์ Thailand Mix ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ สุดยอด ก็หลังจบการแข่งขันนะครับ ให้นักกีฬาเช็คสกอร์บนเปเปอร์สกอร์นะครับให้เรียบร้อยแล้วส่งต่อคณะกรรมการนะครับ แล้วผู้ชมก็คอยดูอัปเดตสกอร์ในแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะครับ อย่างเป็นทางการ จบไปแล้วนะสงครามของ AB Boys นะคะ Open Boys จบเรียบร้อย แต่สงครามของทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยยังไม่จบนะ ก็สงครามยังไม่จบครับ อย่าเพิ่งนับลูกกอล์ฟนะครับ พูดถึงสงครามพูดถึงอะไรไม่ได้เลยโปอาร์ต โปอาร์ตนี่ดึงเข้าสงครามทุกเรื่อง จากวงนี่ จากวงๆนี่ชอบครับชอบครับ ช่องหลากสีนี่คุณชอบดูมากใช่ไหม แต่ก่อนเนี่ย โปรแพทเกิดทันใช่ไหมจาก ไม่ทัน วง ไม่ทัน อ๋อไม่ทันใช่ไหม ไม่ทันแพทยังอายุน้อยอยู่ไม่ทันไม่รู้จัก กัญญาลักษณ์นะคะหลุมเหลือเยอะกว่าทางเอริสายประสิทธิ์ก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะทำเบอร์ดี้มากกว่า ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับกัญญาลักษณ์ เลยต้องลุ้นว่าลูกไปอยู่ตรงไหน ก็ช็อตต่อไปของ เอริ เอ สา ลิ บิน ซา พั ป ฒ ฏิ จิต จิตนะครับ น่าจะเป็นช็อตที่ 2 ของทั้งกลุ่มนะคะหลุมนี้เป็นหลุมพา5 ใช่ครับ ก็ตีวางมานะครับ โอ้ลูกนี้วางมาสวยมากค่ะ สวย เอริสา ก็หลุมนี้ระยะก็ไม่ไกลนะครับ510 หลา ก็ตีมาขึ้นช็อต 3 สบายๆนะคะ ใช่ครับ ตอนนี้กัญญาลักษณ์คงคุมแล้วแหละ ต้องเรียกว่าถือบังเหียนเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นอายุของเธอเองนะคะ ใช่ครับ แต่ในส่วนของ Open Girls นี่ก็ต้องขับเคี่ยวกันนิดนึง คือส่วนตัวอยากดู Pay Off แต่หลายๆ คนคงบอกว่าอยากให้ฟันธงไปเลย คนที่เชียร์ของเป็นแฟนคลับของแต่ละฝั่งเนาะ ใช่ครับ แต่เราในฐานะคนดูก็ลุ้นอยู่ จะได้เห็น Play Off หรือเปล่า เพราะถ้าเสมอในรุ่น Open Class ก็ต้องมา Play Off กันนะ ครับ แล้วอย่าลืมว่ามันส่งผลต่อranking WAGR ด้วย ใช่ครับ นะะนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงเซตระยะให้การแข่งขันนะรุ่นอายุ A และ B เนี่ยเล่นจากแท่นทีเดียวกัน เนื่องจากว่าDivision B เนี่ยจะได้มีโอกาสได้นับ World Ranking ด้วยนะคะ ก็มันมีcriteria นะในการที่จะนับทัวร์นาเมนต์นั้นๆให้เป็น World Golf Amateur Ranking นะคะ
หรือว่า WAGR นั่นเอง ครับ กฎ1ข้อในนั้นของเขาคือจะต้องเล่นจากระยะเดียวกันคลาส B ก็อาจจะบางคนก็อาจจะไกลสักนิดนึงเนี่ยสำหรับระยะเขาแต่ถ้าคุณเก่งจริงๆเนี่ยมันคือเปิดโอกาสให้คุณมาไฟกับรุ่นอายุที่มากกว่า ใช่ครับ และนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งตัวอย่าง ครับ เพราะอย่าลืมว่าเอลิสาบินทจิตเขาวที่แล้วที่ได้แชมป์ในOpen Class เนี่ยเธอก็อยู่ใน Division B ใช่ครั แล้ บ วก็ชนะของ A ด้วย และครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะได้มามีโอกาสแข่งขันกับรุ่นพี่ ครับ ก็ถือว่าเราเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟทุกคนนะครับ ให้มาแสดงความสามารถในเวทีของเราในการแข่งขันของเราครับ Junior Asian Tour ถ้าน้องๆท่านใดสนใจก็ติดตามแฟนเพจเราได้ Facebook Fanpage นะ Junior Asian Tour ทุกๆประกาศอย่างเป็นทางการจากทัวร์นาเมนต์จะประกาศจากช่องทางนั้นนะคะ แล้วก็ยังมี IG นะคะ Junior Asian Tour เช่นกันที่จะแท็กนักกีฬาหรือว่าติดตามแพลตฟอร์มต่างๆของเราได้เลย YouTube Channel นะคะ Trust Golf YouTube Channel Trust Golf ตรงนี้ได้ Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านเพราะว่าการแข่งขันนะคะของ Junior Asian Tour เนี่ยทุกๆคลิปทุกๆอินเทอร์วิวทุกๆไลฟ์สตรีมมิ่งจะถูกรวบรวมอยู่ในYouTube Channel นะคะแล้วยังจะมีวิดีโอคลิปต่างๆที่ทีมงานเราจะตัดเพิ่มเติมให้กับนักกีฬาหลายๆท่านเราบอกไม่ได้เป็นใครไฮไลท์เยอะๆนะคะจะอยู่ในนั้นทั้งหมด Subscribe นะคะ YouTube Channel Trust Golf ค่ะเรียกให้ลงโอ้โหเอาละสิเอาละสิจะมีดราม่าที่ B Girls A Girls แทนหรือเปล่าอย่าลืมนะเขาเพิ่งเบอร์ดี้มาหลุมที่แล้วนะใช่ครับถ้าเบอร์ดี้อีกนี่โอ้โหเอลิสาเอาละสิแล้วเอลิสานี่ไม่เห็นลูกกอล์ฟคืออยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเพราะว่าจอคอมบังอยู่ไม่นี่เหรอคุณจะเอาเพิ่มอีก2จอคอมบังจะไม่เห็นหรอคอมบังอยู่ตรงมุมขออภัยนะคะออนไกลนิดนึงครับเราดูช็อตที่3ครับของณภัชจิราครับเธอก็เต็มที่ทุกช็อตเหมือนกันครับก็ไม่มีใครยอมใครแล้วนะ2 หลุมสุดท้ายก็ได้ขึ้นพัดเบอร์ดี้ทุกคนในกลุ่มนี้นะครับถือว่าทุกช็อตทุกระยะเนี่ยมีลุ้นทุกคนเลยเราไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะเกิดหน้าไหนนะครับมันเกิดได้ทุกหน้าจริงๆก็แพทก็นี่เป็นเลเยอร์หลุม18พา4นะครับระยะ381หลาครับหลุมนี้จะตีข้ามน้ำมาแต่ระยะข้ามน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ไกลนะแค่200กว่าหลาเองก็แค่เหรอคะอันนี้คือจากแท่นทีของผู้หญิงใช่ไหมคะก็ข้าม200เนี่ยข้ามแน่นอนเลยส่วนใหญ่น่าจะข้ามถ้าอย่างนั้นใช่ครับแล้วก็มาจุดที่จะขึ้นกรีนเนี่ยก็ระยะแค่100กว่าเองจริงๆถ้าไม่ได้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคะว่าคือช่วงหลุมปิดของกบินบุรีเนี่ยมันไม่ได้จะมีเหตุการณ์ทำให้การเสียแต้มเกิดขึ้นใช่ครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่คนตามว่าคุณจะทำได้หรือเปล่าคนผู้นำเนี่ยยืนพื้นให้เขาพาได้เลยถ้าเขาไม่เบอร์ดี้ก็โชคดีไปแต่ผู้ตามต้องทำอย่างเดียวมันแทบจะเกิดดราม่าน้อยมากนะคะแต่ปันทิตาเนี่ยโอ้มาจากไหนก่อนขี่ม้ามาจากไหนก่อนมาเร็วมากคือมีช่วงหนึ่งเธอลงไป1อันเดอร์แล้วมันก็นำห่างทิ้งที่1ห่างเนี่ยประมาณสัก4สโตรกอะไรแล้วมันถือว่าห่างพอสมควรแต่อยู่ๆรอบหลังเธอแบบติดเจ็ตเทอร์โบมาเฉยๆเลยมาจากไหนไม่รู้เลยมาจากไหนไม่รู้ใช่ครับแล้วกลายเป็นว่ามันลุ้นกับเอลิสาอินประสิทธิ์เฉยเลยครับถ้าหลุมนี้เอลิสาอินประสิทธิ์พัดไม่ลงแล้วปันทิตาพัดเบอร์ดี้ลงจะนำร่วมกันที่5อันเดอร์พา
และจะไปร่วมกันที่ Open Girls ด้วย ใช่ก็จะเป็น3 คน เรื่องราวเปลี่ยนทันทีแล้วนะคุณ โอ้โหเลเดอร์บอร์ด2เลเดอร์บอร์ดนี้ พอหลุม สุด หลุมเริ่มเหลือน้อย เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นละ ต้อง ตอนนี้ ก็เรามารอลุ้นเบอร์ดี้กันทุกคนนะครับในกลุ่มนี้ อลิสาอินประสิทธิ์ครับได้พัดเบอร์ดี้ก่อนนะครับ ลงลูกนี้ครับเพื่อเป็นผู้นำเดี่ยวในรุ่น Open ครับ ซื้อเลย ตกลายไปนิดหน่อย ตอนเนี้ยคือปันทิตามีโอกาสละ โอกาสครั้งนี้เนี่ย โอกาสสูงมากเลย อย่าทิ้งนะ ใช่ บอก ครับ เลยว่าอย่าทิ้งไปสถานการณ์คุณจะลำบากเข้าถึง ใช่ 18สถานการณ์จะพลิกอีกอย่างหนึ่งเลยจะยากขึ้นมาอีกเลย ครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมควรดูไลฟ์สตรีมมิ่งเพราะว่าถ้าดูตามกลุ่มเฉยๆคุณจะไม่รู้ว่า คุณจะไม่รู้เกม ใช่ ถ้าตามกลุ่มคือเราดูแค่กลุ่มเดียว ถูกต้อง ถ้าดูไลฟ์สตรีมมิ่งเนี่ยคือเราเห็น เรา ทุก เห็น กลุ่ม ด้วย ใช่นภัสจิราครับพัดเบอร์ดี้ก็จากจุดนั้นก็มีระยะพอสมควรนะครับ โอ้โห เอาแล้ว เอาละสิ เครื่องติดช้าแต่ติดนะ เธอเริ่มมาแล้ว แต่ลุมเหลือน้อยลง 17ละ ใช่ครับอื้อหือมานะ มาอยู่นะโปรแพท ครับเรามาดูช็อตพัดเบอร์ดี้ของปันทิตาครับ ลงเพื่อเป็น ผู้นำนะคะ ร่วมครับ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยสกอร์ในลิงก์นะคะมันจะอัปเดตถึงแค่หลุมก่อนหน้าที่เธอได้เบอร์ดี้ ใช่ครับ จริงๆ แล้วเธอมี4อันเดอร์นะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเลยเพราะว่าสกอร์ตอนนี้ไม่บอกไม่ได้จริง ครับ ลงเพื่อเป็นผู้นำร่วมครับ แต่ก็ไม่พลาด โอ้โห ๆ ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดจริงๆเนี่ยเธอต้องนำร่วมกับเอสาอินประสิทธิ์นะคะที่5อันเดอร์พาและเป็นผู้นำร่วมในรุ่น Open Class นะคะทั้ง3คนเลยทีเดียว ถ้านิดไม่มีอะไรผิดพลาดอีก1หลุมนะ เราได้เห็น pay off แน่นอนเลย ลงเพื่อคงยังอยู่5อันเดอร์พาครับอลิสาก็ไม่พลาดครับ ตอนนี้เริ่มมีดราม่าแล้วโปรแพท ดราม่าอันนี้นี่จะจบอย่างไร คนเขียนบทนี่โอ้โห เรา ใช้ มารอ ได้ ลุ้น เล ครั ย บ นะคะ รอลุ้นหลุมสุดท้ายกันว่าจะเกิดหน้าไหนอีกละ โ
เนี่ยนะคะ ขึ้นมาแล้วที่หลุม18นะคะ เอลิซาบินทจิตอยู่กลุ่มข้างหน้านะคะ เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแพทย์บอกกลุ่มนี้อยู่ข้างหลังกลุ่ม A Girl ต้องขออภัยด้วยจำสับสนนี่คือกลุ่มด้านหน้านะคะต้องขออภัยจริงๆไม่ทันใช่ก็เราพยายามให้เจอทุกกลุ่มเนาะใช่ค่ะและให้ข้อมูลเยอะที่สุดนะคะสุดตัวนะคะลูกนี้เอริสาเบนทจิตสวยงามกลางแฟร์เวย์สวยงามเหมือนหน้าตาครับกลางแฟร์เวย์ครับเอลิซาเบนเทจิตทีช็อตของกัญญาลักษณ์ครับหลุมที่18พา4ครับระยะ381หลาก็ใส่มาสุดตัวนะครับกัญญาลักษณ์แฟร์เวย์ครับถือว่าเพอร์เฟกต์มากครับก็หลุม18เนี่ยระยะก็ไม่ไกลเท่าไหร่381หลาเป็นหลุมจบที่สามารถทำสกอร์ได้ในหลุมที่18นะครับลูซี่ลินครับตอนนี้ที่เห็นผู้บรรยายเงียบๆกันนิดนึงนี่กำลังเช็คสกอร์กันอยู่นะคะ
สรุปว่านะคะรู้สึกว่ากลุ่มของเอเกิร์ลจะจบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เราน่าจะเข้าใจกันผิดนิดนึง น่าจะเข้าใจผิดหน่อยเพราะว่านึกว่าอยู่17กันเมื่อสักครู่ จ บไปแล้วนะสรุปว่าสกอร์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วส่งสกอร์ไปแล้วเอลิสาอินประสิทธิ์นะคะจบที่5 อันเดอร์พาส่วนปันทิตาตามไม่ทันนะคะอยู่ที่4 อันเดอร์พานภจิราจบที่3 อันเดอร์พานะคะเพราะฉะนั้นเอลิสากับกัญญลักษณ์ตอนนี้ต้องมาลุ้นแค่2คนนี้ละในกลุ่มของ Open Girls ในหลุมสุดท้ายครับช็อตที่2นะคะหนุ่มนี้จริงๆตีขึ้นเนินเล็กน้อยช็อตขึ้นกรีนมุมค่อนข้างเปิดนะครับหลุมนี้หลุมที่18ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรขวางข้างหน้ากรีนนะครับระยะธงก็จริงเนาะหลุดเข้าไปทางด้านซ้ายมือถือว่ามีปัญหาตลอดทางเลยนะครับของเอลิซาเบธจิตวันนี้เริ่มจะมาสะดุดในรอบ9 หลุมหลังนิดนึงใช่ครับคนนี้คือคนที่น่าจับตามองแล้วเป็นกลุ่มสุดท้ายในสนามนะคะสกอร์ถูกอัปเดตมาถึงหลุม16นะคะถ้าหลุม17เธอออกพานั่นเท่ากับว่าสกอร์เธออยู่ที่5 อันเดอร์พานะคะถ้าเป็นตามนี้เบอร์ดี้คือชนะใน Open Girls ครับพาคือไปเพย์ออฟใช่ครับก็เรามาดูสรุปผลคะแนนอีกครั้งหนึ่งหลังจบการแข่งขันนะครับอย่างเป็นทางการตีตรงมากครับแต่ระยะขาดไปนิดหน่อยนะครับก็ขอได้ลุ้นเบอร์ดี้นะครับของกัญญลักษณ์ในหลุมสุดท้ายลูซี่ลินครับช็อตที่2ปล่อยมือไม่ชอบนะครับรูปเมื่อสักครู่นี้หลุดมาทางด้านขวาครับหน้ากรีนก็ในรุ่นนี้สกอร์ผู้นำค่อนข้างห่างจากอันดับที่2นะครับถ้าในรุ่นของเธอเนี่ยเธอเป็นแชมป์แน่นอนตอนนี้เราก็มารอลุ้นรุ่นโอเพ่นว่าใครจะได้ไปนะครับกัญญลักษณ์ก็มีโอกาสในหลุมสุดท้ายนะครับหลุมที่18นี้ก็เรามาดูเลยเอาหลุมที่18พา4ครับ381หลาก็แฟร์เวย์ข้ามน้ำมาเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับสามารถวางเลย์อัพได้ขึ้นก็ระยะช็อต2เนี่ยถ้าวางมาดีช็อตแรกวางมาดีแต่ช็อต2เนี่ยขึ้นสบายเลยแต่ถ้าพลาดบ่อทรายล้อมรอบกรีนเลยประแพทคือกรีนออกเป็นแนวเรียวยาวนิดนึงใช่ครับถ้าเทียบกับกรีนหลายๆกรีนที่มันจะดูกว้างกว่านี้ครับอันถ้าเหล็กไม่ได้แม่นมากเนี่ยก็อาจจะพบเจออุปสรรคได้ครับเนื่องด้วยเป็นหลุมสั้นกรีนเนี่ยเขาจะทำมาให้เล็กลงถูกค่ะครับถ้าหลุมไกลส่วนใหญ่กรีนก็จะใหญ่ตามใช่ครับเพราะว่ามันต้องบอกอะไรมันจะต้องมีความแฟร์ความยากต้องมีความแฟร์ในหลุมนั้นนั่นเราถึงเคยได้ยินว่าทำไมมันถึงมีแชมเปี้ยนชิพคอร์สสนามนี้ยากจริงเลยจริงแต่เป็นแชมเปี้ยนชิพคอร์สหรือเปล่าเหมาะสมที่จะจัดการแข่งขันแฟร์หรือเปล่าหรือว่าเน้นยากและสนุกอย่างเดียวถ้ายากเกินไปอ่ะผู้เล่นก็ไม่สนุกถูกค่ะเพราะทุกอย่างยากไปหมดเลยคนดูสนุกอย่างเดียวใช่
ไม่แน่ใจว่าตก น่าจะ บังเกอร์ ยู่ใน หรือเปล่า บังเกอร์นะตรงนั้น ก็ขึ้นบังเกอร์มาสวยนะครับระยะใช่เลยนะครับ ชิปข้างกินของลูซี่ลินนะครับ ช็อตที่ 3ก็ยังคงมีการบ้านอยู่นะครับลูซี่ลินเหลือพัดระยะประมาณ1คันธงครับ ก็เรามารอลุ้นช็อตพัดเบอร์ดี้ของกัญญลักษณ์ช็อตนี้นะครับโอ้โห นี่นะ กองเชียร์เต็มเลย รอแล้วเพราะว่ายังไงได้แชมป์ใน B Girls อยู่แล้วนะคะ ครับ เพื่อนๆก็มารอราดน้ำแต่เดี๋ยวก็นะบอกเพื่อนๆให้ว่ามันอาจจะต้อง pay off นะคะ เราจะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนไหมใครกระซิบได้บ้างในตรงนั้น ไม่ทันแล้วแหละ คงไม่ทันแล้วแหละ ยังไง นะ ดี มีเสื้ออีกตัวไหมอ่ะ ตอนนี้คือกองเชียร์น้ำพลขวดละโปรแพท ลงเพื่อเป็นแชมป์ Open Girls แล้วไม่ลงแล้วต้องเซฟให้ได้ ต้องเซฟให้ได้ วย นะช็อตนี้ จะส่งข่าวนภัสจิลาอย่างไรดี ถ้ามีโอกาสที่จะต้อง pay off นะนภัสจิลาอย่าเปียกเยอะนะ ไม่น่ารอดดูทรง ดูทรงแล้วไม่น่ารอดครับ เพราะว่าเพลเยอร์ที่เหลือก็ไม่ทราบด้วย ครับ นะว่าเอ้ยมันมี Open Class แล้วมันยังไงมันเสมอแล้วต้องไป pay off อีก ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าเป็นแชมป์แต่ละ คือสงคราม ครับ สงครามภูมิภาคเนี่ยจบแล้ว ครับ สงครามระหว่างสงครามใหญ่ยังไม่จบอ่ะ คือตอนเนี้ยสงครามระหว่างภูมิภาคจบละ ตอนนี้คือเป็นสงครามระหว่างประเทศ ยังไง ละ ดีสายตรงไหมหรือยังไง เตรียมแล้วครับ ตอนนี้ ค กอง ง ไม่ เชี ได้ ยร์ เตรียมมากินเองนะดูแต่ละคนพกขวด ลูซี่ลินค่ะ พัดพา ใครได้ยินคุยไลฟ์กันอยู่ตอนนี้ก็แจ้งไปที่กลุ่มผู้ปกครองกับเพลเยอร์ตรงนั้นหน่อยนะคะหรือจะลาดแล้วเปลี่ยนชุดเอาก็ได้ ไม่มีปัญหากลัวไม่มีชุดเปลี่ยน ลูซี่ลินนะครับ ก็มาพลาดเสียโบกี้หลุมนี้ไปนะครับ เครื่องอาจจะไม่ค่อยติดนะคะ ก็สกอร์ตอนนี้ลงที่อยู่ที่อีเวนต์พา จ นะ บ ครับ ไปที่อีเวนต์พานะ เดี๋ยวรอสกอร์ส่งอีกทีหนึ่งนะ ครั คะ บ ว่าเป็นอย่างไร จริงๆเดี๋ยวต้องรอนักกีฬาส่งสกอร์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวสกอร์ถูกอัปเดตขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยากจะทราบเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ย จะ pay off หรือเปล่า ทีมงานไลฟ์เราต้องรอกันด้วยนะคะ ว่าจะมี pay off ไหมแจ้งตรงนี้เลยแล้วกัน ครับอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ รออยู่ข้างล่างก่อนนะครับ ทีมงานเรา พัดเซฟพาครับของเอลิสาเบนทิจิต โอ้มาพลาด คือตั้งแต่หลุมนั้นที่เธอพัดพลาดเนี่ย ใช่ครับ ก็ส่งผลกระทบต่อมานะ อาจจะมีผลต่อจิตใจแล้วแหละตอนเนี้ยตั้งแต่หลุมนั้นมาครับ คือนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่นักกอล์ฟเยาวชนนะครับ พอพลาดแล้วดึงกลับไม่ได้ ก็เรามาดูพัดเซฟพานะครับ ของกัญญาลักษณ์เพื่อยังคงอยู่ที่5อันเดอร์พาก็ไม่พลาด ไม่มีปัญหานะคะ ก็ตอนนี้เราคอยดูสกอร์อัปเดตอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังพวกนักกีฬา แต่ ส่งส ยัง ก ไง อร์ เนี่ยขอแสดงความยินดีก่อน ใช่ครับ เลยนะคะผู้ชนะในกลุ่ม B Girls นะคะกัญญาละ
ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เอเกอร์เป็นยังไงบ้างนะครับก็น่าเสียดายนะครับกันเอลิซาบิเทอร์จิตนะครับมาพลาดลูกนี้อีกหนึ่งลูกเราดูซิว่าจะโดนสาดน้ำไหมขอดูภาพบรรยากาศ ผม นิด คิด นึงนะ ว่า ว่า ถ้าเขาได้ยินไลฟ์สดนะจะไม่สาด เขาถือโทรศัพท์ดูกันสักคนไหมล่ะเนี่ย ไม่พลาด ปาบเข้าไปเรียบร้อยต้องเพย์ออฟต่อก็เดินหนาวๆกันไปเลยเราเป็นภาพบรรยากาศนะขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการด้วยนะกัญญลักษณ์พงษ์พิธานนท์นะคะส่งสกอร์ให้เรียบร้อยนะคะเต็มที่ครับเต็มที่เกมตรงกองเชียร์เราเต็มที่ครับกลัวเพื่อนดีไฮเดรตใช่ครับแต่น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะรู้สึก พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บส่งสกอร์กรรมการบอกว่าทีดีบอกโอเคไปเพย์ออฟอะไรนะไปเพย์ออฟตัวยังเปียกอยู่อย่างนี้ก็ถือว่าดับร้อนไปปอแพทยังไงก็ถือว่าดับร้อนไปนะครับกัญญลักษณ์ไงก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะทุกท่านก็เดินตามให้กำลังใจนะนักกีฬาตลอดทั้ง3วันนะคะนึกว่าจะไปก่อนคุณพ่อเขาไม่ใช่ครับไม่ใช่วิ่งหาเพื่อนก่อนเลยเพื่อนโมเมนต์เมื่อกี้นึกจริงๆไปก่อนคุณพ่อนึกว่าจะไปก่อนนะจริงๆเพื่อนครับดีนะเป็นภาพบรรยากาศคืออย่างที่เรียนนะว่านักกีฬาก็สนิทกันรู้จักกันหมดนะแข่งขันกันอยู่ในรายการแข่งขันกันอยู่แล้วนะคะในสนามก็เล่นกันเต็มที่จริงๆแต่พอจบมาเนี่ยก็เป็นเพื่อนนี่คือสังคมกอล์ฟนะคะแล้วก็เรียกว่าสังคมนักกีฬาดีกว่าโปรอาร์ตรุ่นเราก็มีรุ่นเราก็มีนะคะมีทุกรุ่นถูกต้องมันก็จะเป็นช่วงอายุนั้นๆในกลุ่มไฟ B ไฟ A ที่มันทันกันแต่พอจบรุ่นมานี่ก็อาจจะไม่ทันละนะคะพอเป็นนักกีฬาอาชีพก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปละถูกต้องก็หลังจากนี้เราก็คอยดูอัปเดตสกอร์อีก1ครั้งครับหลังจากนักกีฬาส่งสกอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับว่าเราก็รอลุ้นดูคาด A เกอร์กับ B เกอร์ว่าจะมีเพย์ออฟหรือเปล่านะครับคือแพทว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดกับตรงนี้นะคิดว่าหลุม17เนี่ยกัญญลักษณ์น่าจะคือแพทจำไม่ได้เพราะมันตัดสลับกันหลายกลุ่มมากแล้วจำไม่ได้จริงๆว่ากัญญลักษณ์หลุม17นี่ออกอะไรแต่ถ้าเป็นพาเนี่ยยังไงก็เสมอที่5เด้อพาเพราะหลุม18เธอออกพาไปแล้วนอกจากเซว่าลิงก์ไลฟ์สกอร์ก่อนหลุมนี้เนี่ยมันอาจจะขึ้นผิดบ้างก็อย่างที่บอกว่าต้องรอส่งสกอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วในทางไลฟ์สกอร์เนี่ยจะถูกอัปเดตให้มันเหมือนกับ Paper Scorecard จริงๆใช่ครับจริงๆก็ต้องขอเรียนท่านผู้ชมเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าทำไมเพราะเหตุใดนะคะเราถึงนำระบบ Digital Scorecard มาให้ใช้กันอันดับแรกเลยต้องบอกว่าปีนี้มันปี 2023 ละใช่ครับมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนไม่ใช่แค่ Digital Scorecard แต่ในหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใช่ครับอย่างเช่นเปลี่ยนมาให้ใช้ range finder ได้กล้องวัดระยะทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยไม่ให้ใช้ไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาดกฎของการใช้ yardage book มีการมาตรการเพิ่มเติม T10 อะไรเข้ามาถ้าเกิด yardage book ไม่ได้ approve จาก TD มีข้อผิดพลาดกรีนใหญ่ไปอะไรมันก็จะใช้ไม่ได้เช่นกัน Digital Scorecard เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีโปรอาร์ตต้องบอกว่าในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์จูเนียร์เนี่ยหลายทัวร์นาเมนต์ใช้ Digital Scorecard อย่างเดียวและส่งผลต่อการแข่งขัน 100% ส่งผลต่อกฎ 100% ถ้าคุณส่ง Digital Scorecard ผิดเนี่ยหมายถึงพอคุณขึ้นไปบนขับเฮาส์คุณส่งผิดคุณไม่แก้ไขเรียบร้อยก็คือผิดมันก็มีผลต่อกฎการแข่งขันต่อ R&A แต่ปกติเลยนะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยมันเทรนด์โลกมันจะเริ่มเปลี่ยนไปละนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้ในประเทศไทยเนี่ยได้จะบอกตระหนักไหมให้พัฒนาตรงนี้นำระบบนี้มาใช้แต่กระนั้นเราก็ยังใช้ Paper Scorecard คุมอยู่เพราะเราเข้าใจว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่อยู่นักกีฬาจะยังไม่คุ้นชินระบบอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหาเราก็ยังมี Paper Scorecard คุมอยู่นะคะแล้ว Paper การผิดพลาดอยู่ใช่เพื่อกันข้อผิดพลาดและ Paper Scorecard จะเป็นตัวที่ส่งผลต่อกฎการแข่งขันจริงๆครับเพราะฉะนั้นเราก็
เรียนแจ้งนักกีฬาทุกท่านไว้อยู่แล้วว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง ใช่ ถ้า ครับ ดิจิทัลอินพุตผิดเข้าไปเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการบรรยาย ใช่ครับ และ อาจ ไล จะ ฟ์สกอ หล ร์ งๆหน่อย ใช่ บาง ไลฟ์สกอร์ หลุมนะครับ ที่ทางผู้ชมดูอยู่นะคะ ใช่ครับ แล้วเราก็อยากจะฝึกให้นักกีฬาเนี่ยใช้ตรงนี้ให้เป็นเพราะอย่าง ครับ รายการนอท่าบีเก NB3 แชมเปี้ยนชิพที่ผ่านมาในปีที่แล้วที่มีนักกีฬาไทยเข้าไปร่วมเล่นด้วยเนี่ยก็ต้องอินพุตทั้งหมด อืมถ้าเราไม่เตรียมตัวก่อนเนี่ย ก็จะไม่มีโอกาสได้ใช้ตัวนี้เลย ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง ก็โปรอาร์ตในระหว่างนี้ที่เรารอส่งสกอร์กันนิดนึง เดี๋ยวเราไปชมอินเทอร์วิวของนักกีฬากันสัก 2-3 ท่านค่ะ ครับ โอเค กลับมา post round interview กันอีกครั้งนะครับ Junior Asian Tour Match ที่ 3กบินบุรีสปอร์ตคลับทำไมไม่น้องช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ ก็สวัสดีครับ ผมชื่อประพังกรมณีวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อนโมครับ โอเค น้องพระพังกรนี่เป็นแมตช์ที่ 2 แล้วที่หนูได้มาตีกับเราที่ Junior Asian Tour แล้วพี่ก็เห็นว่าสกอร์พัฒนามาเรื่อยทีละนิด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 ช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมว่าช่วงนี้หนูซ้อมอะไรหรือว่าหนูโฟกัสอะไรมากที่สุดเพื่อที่จะทำให้เกมที่พัฒนาขึ้นมาทีละหน่อย โฟกัสการตีเหล็กครับ เพราะว่าไดเวอร์ไม่ค่อยพลาดครับ แต่ว่าเหล็กมันชอบพลาดเฟดไปทางด้านขวาครับ โอเค เล โอย เค พยายามทำให้เหล็ก โอ มัน เค โตขึ้น เพราะฉะนั้นเหล็กก็ดีขึ้น แล้วก็ ใช่ครับ โฟกัสไดเวอร์ด้วยเหมือนกัน ใช่ครับ ทีนี้เนี่ยน้องพระภากรทำไมถึงรักกีฬากอล์ฟครับ ว่ามันสนุกดีครับ มันสนุกดีครับ แล้ว มันท้าทายด้วยครับ บางหลุมมันยาก บางหลุมมันง่ายครับ โอเค เพราะฉะนั้นรักเพราะชอบแล้วก็ความท้าทายของกีฬากอล์ฟทีนี้เนี่ยหนูเห็นตัวเองเล่นถึงขั้นอะไรในกีฬากอล์ฟอยากเป็นโปรอยากตีมหาลัยคิดว่ายังไงดีครับ อยากไป PGA ครับ แล้ว PGA แล้วก็ได้แชมป์ PGA เยอะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เพราะฉะนั้น Dream Aspiration ค่อนข้างใหญ่ บน PGA ทัวร์นี่ชอบใครมากที่สุดครับ ชอบไทเกอร์ครับ แล้วบน LPGA อะครับ LPGA ไม่ค่อยดูครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ชอบไทเกอร์มีหลายๆ คนที่ชอบไทเกอร์เหมือนกันแล้วพี่ก็ชอบไทเกอร์เหมือนกัน เราก็ดีใจมากที่เห็นหนูมาเล่นแมตช์นี้ มีอะไรอยากบอกท่านผู้ชมที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเพื่อนๆไหมครับ ก็อยากให้ตั้งใจฝึกซ้อมไปครับ เพราะว่าจะได้ตีกอล์ฟดีๆครับ ดีเลย ก็ขอcongratulation ด้วยกับ round ที่ดีสำหรับวันนี้ แล้วก็วันต่อไป แล้วก็ขอให้โชคดีพรุ่งนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ Okay, welcome back to our post-round interview, round 2 here at Junior Asian Tour, match number 3, Gabinbury Sports Club. I'm here with a new face. Why don't you introduce yourself, tell the viewer what's your name? Hi, my name is Phil and I am 15 years old and I am currently in grade 10. Cool. What is your full name in Thai? My full name is Wapo Tangchuan. Okay, his first full name is Wapon, and obviously his nickname is Phil. Phil, you've had a fantastic round today of even par. Yesterday you shot 3 over par. What were some of the cues for you to improve from yesterday's round to today's round? So yesterday my putter was not like really working, and today I fixed it and I was able to lower 3 putts, and I also hit irons and drivers more well. Fantastic. So your putting improved, your driver and iron starting to feel like it's starting to gain some momentum. I've noticed you've got amazing English skills. Like, where are you going to school? Give me a little bit of your background. So I'm currently studying at an international school in Korat, and it's called Korat Adventist International School. Uh-huh. Yeah. And what grade are you in? I'm in grade 10. So in 2 years, you will be graduating high school, correct? Yes. What are some of your dreams and aspirations? Do you want to go play collegiate golf, or do you want to turn pro? What's going on? So my dream is to play at America, and so I will use that pathway for a shortcut to PGA Tour. Fantastic. So you really want to go play that college golf there in the United States? Any specific school that you want to go to? Probably like UNC. UNC, North Carolina? Yeah. Kind of like Michael Jordan? Yeah. That's really cool. That's very neat. College coaches, you guys heard it here first. This young man will be going to America this summer to compete in a bunch of events. I saw his schedule. He's got the USAM qualifier. He's got the US Open qualifier. You've obviously got some junior events lined up as well. Some AJGA qualifiers coming up as well. Yeah. What are you most excited about this summer? I think I'm probably most excited about
U.S. Open qualifier. Yeah. That would be very neat if you make it all the way through. Is there any last words you want to tell your mom, dad, friends, families at home? So I want to thank you for spending money for me and also always supporting me all the time. Fantastic. You're a great young man. Good luck in your future, and we'll be watching you closely as you develop your game and take your game to the next level onto collegiate golf in America. Thank you so much for your time today, and good luck with tomorrow's round. Okay, welcome back to our post-round interview, Junior Asian Tour match number 3 at KBSC. Nisha Kamon, obviously the first young lady in our BH division to earn the Asian Tour Junior card. You're obviously you're obviously very familiar to the top of the leaderboard. After 2 rounds of play, will you rate us how you're feeling, where your game is at? I think today was like not my best score yet for today, but yesterday I did hit good at the back 9 holes. Okay, what was going on today? Why didn't you feel like you had your best game today? I think it's just not my luck because when I try putting, it's like just not in the hole. You just weren't making as many putts. I know me and Pat was sitting in the live commentation room and we're just like, she's sticking every flag. She's getting so close and the putt just keeps running by the hole. What will be the key element for you to improve your game tomorrow? To try like just keep my putting to like be good or something. So I could just like make birdies. Yeah, so you're just trying to just like that, right? I like that. You can see it in her face. She's just trying to emphasize it. Couple of shots back, what would it mean for you to be able to hoist up the trophy for the first time at Junior Asian Tour? It makes my parents happy. It makes me feel like proud and could make more trophies. Yeah, obviously not only would your parents be proud, you be proud, but all of Phuket would probably be very proud of you, obviously being a Phuket native. You are now in the B girls H division. High school is almost over, not almost over, 3 to 4 years, almost over. Are you looking to play collegiate golf? Yes, I think I would. Where would you like to play? Probably in America. Where? Is there a specific college you want to play at? I want to go to Florida, like Tiger Woods. Well, obviously, after a couple of rounds, you're only a couple of shots back. Good luck with tomorrow's round, and good luck with the rest of your future. Thank you. Okay, welcome back to our post-round interview กันอีกครั้งนะครับ Junior Asian ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะคะทั้ง Division A B นะคะชายหญิงตอนนี้ต้องขอสรุปลีดเดอร์บอร์ดกันสักเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกนักกีฬาทุกคนนะคะได้ส่งสกอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสกอร์ใน Link Live Score นะคะตอนนี้ถูกต้องหมดแล้วนะคะเริ่มกันที่คลาส A Boy ก่อนเลยนะคะอายุ 15-18 ปีนะคะแชมป์เป็นของสรันที่9อันเดอร์พาร์อะไรก็หยุดเขาไม่อยู่จริงๆนะคะแล้วแน่นอนนะด้วยสกอร์แบบนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นแชมป์ใน A Boys แล้วเนี่ยยังเป็นแชมป์ของ Open Boys ด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับสรันด้วยส่วนอิงตะวันนะจริงๆแล้วก็เร่งเครื่องขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าพัตเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานมากอย่างที่คิดในช่วง9หลุมแรกนะคะเร่งไม่ทันจริงๆพลเกรดก็น่าเสียดายนะเพราะว่าจริงๆเหมือนเครื่องจะติดแล้วก็สะดุดอยู่ตลอดนะคะก็ทำให้จบด้วยอีเวนต์พาเข้ามาในอันดับที่3วพลแล้วก็พักสรันนะคะเข้ามาในอันดับที่4ร่วมสำหรับกลุ่มอายุ A Boys นะคะส่วน A Girls นะคะแน่นอนที่จบไปแล้วนะคะเอริสาอินประสิทธิ์เป็นแชมป์ในรุ่นอายุนี้นะคะที่5อันเดอร์พาร์ตามหลังมาด้วยปันธิตาผาวิชัยมีช่วงหนึ่งที่เข้าใจว่าเธอจะตามทันนะเหลืออีก1หลุมสรุปว่าไม่ทันนะคะแล้วก็ณภัจิราตามมาที่3อันเดอร์พาร์สกอร์จริงๆในกลุ่มของ A Girls คือเบียดกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนวันนี้จนถึงหลุมสุดท้ายจริงๆต้องบอกว่าแต่ละคนก็พยายามกันเต็มที่แล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับเอริสาอินประสิทธิ์ด้วยนะคะส่วน B Boys ค่ะก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยพัสสิทธิ์นะคะได้แชมป์ไป
ก็อาจารวิชนะคะก็ตีอยู่ที่11โอเวอร์พารายการแข่งขันในครั้งนี้ก็อาจจะเพอร์ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับรายการที่แล้วเพราะว่าอย่าลืมว่าอาจารวิชนี่ก็เป็นpast champion ของ Day3 ทัวร์นะคะในรายการที่แล้วส่วน B Girls นะคะที่เราเห็นเมื่อสักครู่สกอร์ในอัปเดตเข้ามาแล้วนะคะสรุปว่าแชมป์เป็นของกัญญาลักษณ์นั่นเองเธอออกเบอร์ดี้ในหลุมที่17นะคะนั่นทำให้ผลการแข่งขันเนี่ยกลายเป็นว่าเธอลบ6ลูซี่ลินลบ2นะคะแล้วก็นิชกมลบวก3คือต้องบอกว่ามีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะคะระหว่างคลาส B แล้วก็คลาส A ในรุ่น Open Division นะคะสรุปว่าทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยในรุ่น Open Girls ก็แชมป์เป็นของกัญญาลักษณ์ไม่มีเพลย์ออฟนะคะสรุปแล้วเหมือนตอนแรกนึกว่าจะเพลย์ออฟ3คนเหลือ2คนสรุปไม่ต้องเพลย์ออฟแล้วนะคะกัญญาลักษณ์บอกเดี๋ยวเอาเองนะถ้วยใบนี้ตั๋วใบนี้สิทธิ์นี้นะคะก็ต้องบอกว่าการแข่งขันค่อนข้างเข้มข้นมาทั้งวันแล้วก็น่าจะเป็นช่วงแรกครั้งแรกเลยนะคะในจูเนียร์เชียนทัวร์ที่Open Division เนี่ยค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวสูสีกันจริงๆต้องพูดแบบนี้ดีกว่าแล้วก็จริงๆต้องขออภัยท่านผู้ชมต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะในฐานะผู้บรรยายในการแข่งขันครั้งนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยจริงๆนะทีมงานเขาก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่นะเนื่องจากว่ามีหลายลีดเดอร์บอร์ดมากนะคะแล้วก็นำดิจิทัลสกอร์การ์ดมาใช้ด้วยนะคะนั้นการเล่าเรื่องหรือว่าในเรื่องของการขึ้น CG สกอร์ต่างๆเนี่ยก็จะอิงจากไลฟ์สกอร์ทั้งหมดนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าการแข่งขันในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding Adidas LMB Bridgestone Golf Balance Golf Nutrition เลอบอนแล้วก็สนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับ KBSC นะคะที่จังหวัดปราจีนบุรีเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันแค่สักครู่เดียวค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมารับชมบรรยากาศการมอบรางวัลกันต่อค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็ใกล้ที่จะถึงเวลามอบรางวัลนะคะอย่างเป็นทางการสำหรับรุ่น AB นะคะ Boys and Girls แล้วก็ Open Division ด้วยนะคะจริงๆก็ครั้งนี้คือรายการแข่งขันรายการที่3นะคะของ Junior Asian Tour นี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศสดๆณตอนนี้นะคะที่โปรน้ำนะคะ MC เวอร์ชันภาษาอังกฤษของเราแล้วก็ทีมงานนะคะทางฝั่งไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะแล้วก็สตาฟบุคลากรทุกท่านนะทำการ post round interview เบื้องหลังการถ่ายทำคือเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้กล้องมีทั้งหลายตัวนะคะเพื่อที่จะทำ post round interview ออกมาให้
ได้ภาพดีๆและให้นักกีฬาเนี่ยไปทำโปรไฟล์ต่อนะคะอย่าลืมนะว่า post round interview อ่ะสำคัญมากนะแพทบอกเลยในฐานะที่เราผ่านเวทีต่างๆมากมายมานะคะมีประโยชน์อย่างไรบอกแล้วนะคะว่าสามารถเอาไปทำเป็นพอร์ตได้พัฒนาบุคลิกภาพตัวเองได้เอากลับไปดูนะ post round interview มันเหมือนการฝึกกอล์ฟอย่างหนึ่งนะคุณต้องไม่เก่งแค่การตีกอล์ฟอย่างเดียวคุณต้องเรียนดีด้วยถูกไหมแล้วคุณจะต้องทำการพรีเซนต์ตัวเองให้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการทำโปรไฟล์นะคะออกมาแล้วก็พรีเซนต์ตัวเองต่อหน้าPublic แบบนี้ด้วยก็ตามนะคะทั้งในแบบภาษาไทยและแบบภาษาอังกฤษด้วยซ้ำนะสำหรับคนที่สามารถพูด2ภาษาได้แล้วเปิดโอกาสให้นักกีฬาเนี่ยแสดงออกบ่งบอกถึงตัวตนเพื่อที่ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์สเกลมหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆได้เล็งเห็นและรู้สึกว่าคนนี้แหละเหมาะที่เราจะให้การสนับสนุนนี่คือตัวอย่างนะที่เป็นเวทีที่นักกีฬาสามารถเข้ามาพัฒนาได้นะคะนี่ก็คือถ้วยรางวัลนะคะของ Junior Asian Tour นะคะซึ่งอย่างที่เรียนนะคะว่ารายการนี้เป็นรายการที่3แล้วมาถึงครึ่งทางของ JAT Tour แล้วนะคะเรามีทั้งหมด6รายการด้วยกันซึ่งรายการแข่งขันครั้งหน้าจะเกิดขึ้นอีกทีเดือน September เลยนะคะก็อาจจะเบรกกันหลายเดือนนิดนึงนะคะแต่ว่าจะกลับมาแบบเต็มสตรีม full stream แน่นอนนะคะสามารถติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการจากทัวร์นาเมนต์นะคะได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour แล้วก็ทาง IG นะ Instagram Junior Asian Tour และติดตามนะ subscribe ไปที่ YouTube Channel นะคะอันนี้เรียนแจ้งผู้ปกครองเลยทุกท่านให้ subscribe YouTube Channel เนื่องจากว่าทุกๆมีเดียที่เราทำไว้ทั้งหมดนะคะจะถูกลงอยู่ใน YouTube Channel TRUSTGOLF นั่นเองรวมไปถึงคลิปต่างๆที่เราจะทำเพิ่มเติมเกี่ยวกับนักกีฬาแต่ละท่านด้วยนะคะอันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆของการทำ post round interview ซึ่งนักกีฬาจะต้องเจออยู่แล้วเวลาที่ไปแข่งขันในรายการที่ใหญ่กว่านี้จะได้ตอบอย่างเป็นมืออาชีพจริงๆนะคะเราเชื่อหรือไม่ว่าเวลาที่เราพรีเซนต์ตัวเองดีอะต่อให้เราสกอร์ไม่ได้แบบเป็นแชมป์อาจจะติดท็อป 5 หรือท็อป 10 คุณเชื่อไหมว่าทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาจับตาจริงๆนะคนนี้บุคลิกภาพดีเฮ้ยสกอร์ใช้ได้ตียังไงก็ผ่านคัดติดท็อป 5 แบบนี้แหละพรีเซนต์ดีชอบแค่นั้นเลยค่ะเขาให้ง่ายๆนั้นใครได้มีโอกาสออก post round interview ไปแล้วเนี่ยเอากลับไปดูนะคะแล้วอยากจะปรับปรุงตรงไหนเสื้อผ้าหน้าผมวิธีการพูดวิธีการยืนหรือแม้กระทั่งeye contact ก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องรายละเอียดที่จะต้องเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะเพื่อไปเป็นนักกอล์ฟอาชีพแบบที่ทุกคนตั้งใจไว้นะคะขอสรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ JAT 3 รายการที่ผ่านมาใน Open Division เนี่ยรวมถึงรายชื่อทุกคนนะที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปร่วมเล่นการแข่งขันในรายการ Thailand Mix นะคะรายการแข่งขันกอล์ฟอาชีพผสมระหว่างชายและหญิงในปีนี้นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าแล้วก็สำหรับ JT รายการที่1นะคะเอริสาบินทจิตกับตันติกรกลิ่นเพ็งนะคะจะได้มีสิทธิ์เข้าไปเล่นใน Thailand Mix รายการที่1ส่วน Thailand Mix รายการที่2นะคะลุยส์ฮูมาแลนกราฟและวสุวลิตนะคะจะเป็นตัวแทนจาก JT ในรายการที่2เข้าไปเล่นใน Thailand Mix รายการที่2และนะคะ Thailand Mix รายการที่3ก็คือ JAT รายการที่3ครั้งนี้นั่นเองสลันจันทราทิตนะคะแล้วก็กัญญลักษณ์พงษ์ทิธานนท์จะเข้าเป็นตัวแทนจาก JAT ไปเล่นนะคะใน Thailand Mix รายการที่3นั่นเองและยังไม่จบเท่านั้นนะตั๋วใบพิเศษที่เพิ่งมีการประกาศในรายการแข่งขันครั้งนี้นั่นก็คือตั๋วที่จะเข้าไปเล่นรายการ Thailand Mix ในรายการที่1ธกฤษสุปกรณ์ชูวงศ์และสุริศปรียาพฤกษานุบาลนะคะตัวแทนจากรุ่นอายุ C Boys และ Girls อายุเพียง 10-12 ปีเท่านั้นนะคะที่จะเข้าไปเล่นในรายการแข่งขัน Thailand Mix และจะบอกอะไรให้ว่าคุณ2คนจะเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์
เกิดจับพัดจับผูผ่านตัดตัวเข้าไปได้ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างบอกไม่ได้เลยทีเดียวโปรไฟล์คุณจะถูกอัพเวลขึ้นมาอีกเยอะนะคะรวมไปถึงนักกีฬาท่านอื่นๆที่มีโอกาสได้เข้าไปร่วมเล่นในรายการนี้นะคะเพราะอย่าลืมว่า Thailand Mix นะคะในปีนี้เนี่ยก็ขยับสเกลใหญ่ขึ้นนะคะหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเงินรางวัลของทัวร์นาเมนต์เองก็เพิ่มขึ้นนักกีฬาที่เข้ามาร่วมการแข่งขันก็หลากหลายมากขึ้นนะคะเพราะว่าในปีนี้นั้น Thailand Mix เราโคแซงชั่นกับ WPGA ออสเตรเลียนะคะก็จะมีนักกีฬาออสเตรเลียนะคะผู้หญิงเข้ามาร่วมเล่นในประเทศไทยด้วยและทุกคนเป็นนักกอล์ฟอาชีพเพราะฉะนั้นนักกีฬาที่จาก JAT นะนักกีฬาเยาวชนเนี่ยที่ได้เข้าไปบอกเลยว่าประสบการณ์ที่คุณได้รับเนี่ยในลักษณะนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายๆเลยจริงๆส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นรายการที่อยู่ต่างประเทศซะมากกว่านะคะที่จะเป็นรายการผสมแบบนี้ชายหญิงนะคะแล้วก็มีนักกีฬาต่างประเทศเข้ามาด้วยต่อให้นักกีฬาจาก JAT เข้าไปเล่นเราไม่ได้ผ่านเข้ารอบหรือว่าเกิดไม่ได้รับรางวัลเนี่ยแพทบอกเลยว่าประสบการณ์ที่จะได้มันคุ้มค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะว่านักกีฬาที่ทุกท่านจะไปร่วมออกรอบด้วยแข่งขันด้วยเนี่ยมีทั้งหญิงและชายคุณจะได้เรียนรู้ว่าเขาเล่นแบบไหนเขาคิดยังไงนะคะได้กระทบไหล่นักกีฬาระดับอาชีพรุ่นพี่อีกหลายๆท่านเลยทีเดียวแล้วจริงๆก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจูเนียร์เชียนทัวร์เนี่ยจะมีของขวัญตั๋วพิเศษอะไรเข้ามาอีกบ้างเพราะหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามามากเหลือเกินนะว่ามาแข่ง JAT เนี่ยไปไหนต่อนะคะส่งไปไหนบ้างนะคะที่เราบอกแน่ๆได้ก็คือ Thailand Mix Asian Mix เนี่ยมีแน่นอนนะคะส่วนรายการอื่นๆเนี่ยจริงๆทั้งหมดจะขออุบไว้ก่อนจริงๆต้องบอกว่ามีแน่นอนเพียงแต่ว่าเรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นรายการอะไรบ้างอย่างที่ผ่านมานะคะในช่วงระหว่าง JAT 1 ถึง JAT 3 ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยที่ทาง JAT ทัวร์ส่งไปก็จะมี Aramco Team Series ที่สิงคโปร์นะคะก็มีเอริสาบินทจิตนะคะที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ยังมีไปที่ออสเตรเลียนะคะเป็นรายการอาชีพเช่นกันก็คือ Australian NSW Open นะคะแล้วก็ Australian Classic นะคะเป็นรายการแข่งขันกอล์ฟอาชีพที่ออสเตรเลียก็มีเอริสาเบนทจิตนะคะแล้วก็เอริสาอินประสิทธิ์ที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันมาและจริงๆเพิ่งบินกลับมาไม่นานนี้เองนะไม่กี่วันนี้เองแล้วก็ทำการแข่งขันที่นี่ต่อเลยคิดดูว่าเขาได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากการที่เขาไปแข่งขนาดนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศเองเรื่องการเดินทางที่บอกจริงๆว่ามันเหนื่อยแหละมันไม่ง่ายหรอกมันเหนื่อยแน่นอนแต่นี่ก็คือชีวิตของนักกีฬาอาชีพนะคะมันต้องบินตลอดเวลาไหนจะเรื่องเจ็ตแลกไหนจะเรื่องเดินทางความเหนื่อยล้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นหน้าร้อนนะซึ่งมันร้อนมากๆออสเตรเลียคือไปก็โอ้โหหนาวเย็นกลับมาก็ต้องปรับให้ทันนะทั้งเรื่องไทมิ่งแล้วก็เรื่องอากาศนี่คือการเรียนรู้ขั้นสุดจริงๆในระดับรุ่นอายุเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่เพิ่งเข้าเดือน4 JAT ส่งไปแล้วต้องบอกว่าหลายทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นสะพานช็อตคัทสะพานใหญ่ๆเนี่ย JAT เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะคะแล้วหลังจากนี้จะมีแมตช์ไหนอย่างไรเนี่ยอย่างที่เรียนไปนะคะว่ารอประกาศอย่างเป็นทางการนะคะทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour นะคะบอกเลยว่าเส้นทางของนักกีฬาทุกคนนะคะมันจะเป็นสะพานที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินได้สั้นที่สุดบอกอย่างนี้ดีกว่าเพราะอย่างเอาง่ายๆ Australian Women Classic ที่ผ่านมาคนที่จะสามารถเข้าไปเล่นได้เนี่ยต้องมีแรงกิ้งไม่ใช่ใครสามารถสมัครเข้าไปก็ได้นะคะต้องมีทัวร์คลาสของเขาต้องมีแรงกิ้งต้องมี Order of Merit ของเขาไม่ได้เป็นแมตช์ที่ Open เป็นแมตช์ใหญ่ของเขาเลยแหละแต่เรามีซีดมานะคะ
ก็ต้องขอบพระคุณนะคะดร.ปรินสิงหนาถด้วยนะคะที่มอบโอกาสตรงนี้ให้กับ JT ทัวร์นะคะรวมถึงสปอนเซอร์ท่านอื่นๆเมื่อได้ซีดมาแล้วก็นำมาให้กับ Junior Asian Tour นะในช่วงห่วงเวลาที่มีการสะสมคะแนนตรงนั้นอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสนะคำว่าโอกาสมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเองตอนนี้จริงๆทีมหน้างานนะอาจจะไม่ทราบว่าเราไลฟ์สดไปด้วย เพราะว่าตอนนี้นี่เราทำการให้ทุกท่านนะชมบรรยากาศสดๆของการ produce ทุกๆอย่างออกมานะคะว่ามัน real แค่ไหน สถานที่ตรงนี้ก็เป็นที่สนามไดฟ์นะคะก็จะมีแบ็กดรอปของทัวร์นาเมนต์ตั้งอยู่สนามไดฟ์แห่งนี้ก็เปิดถึง4 ทุ่มเลยนะโดยปกติแล้วเนี่ยทัวร์นาเมนต์บอร์ดก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับแบ็กดรอปตรงนี้นะคะก็สำหรับ Junior Asian Tour นะคะเรายกแพลตฟอร์มการจัดทำทัวร์นาเมนต์นะคะให้เหมือนกับรายการแข่งขันอาชีพเลยเหมือนอย่างไรแตกต่างยังไงบ้างนะคะหนึ่งเลยเรามี department นะคะมีแผนกทุกๆแผนกที่รายการอาชีพควรมีนะคะนั่นก็คืออย่างเช่นสตาร์เตอร์กรรมการ TD อันนี้ปกติอยู่แล้วนะที่ควรจะมีแต่เรามี first aid นะพยาบาลออนไซต์ตลอดเวลาช่วงการแข่งขันนะคะเรามีไลฟ์สตรีมมิ่งที่ปกติเราไม่เคยเห็นถ่ายทอดในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะเราแพทกล้าการันตีเลยว่าการไลฟ์สตรีมมิ่งของจูเนียร์เยาวชนยากกว่าของระดับอาชีพเนื่องจากว่ามันมี8 leaderboard ค่ะท่านผู้ชมมันมี8 leaderboard นะคะนี่คือบรรยากาศของสนามไดฟ์นะคะมันมี8 leaderboard เนี่ยมันมีความยากของการทำงานในทั้งทีมผู้บรรยายนะคะแล้วก็ทีมโปรดักชันห้อง OB ข้างๆแพทเองก็ตามในส่วนของทีมตากล้องด้วยที่จะต้องตัดสลับกลับไปมาเพื่อไปหาผู้นำในแต่ละกลุ่มรุ่นอายุการเล่าเรื่องการตามกลุ่มจะยากกว่าปกติหลายเท่านะคะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานไลฟ์สตรีมมิ่งด้วยนอกนั้นนะเรามีafter post round interview แบบนี้post round interview แบบนี้ด้วยนะซึ่งปกติแล้วในจูเนียร์เนี่ยน้อยมากแทบจะไม่มีที่เราทำเป็นทางการขนาดนี้เราต้องบอกก่อนนะว่าในรายการอาชีพก็ทำแบบนี้เหมือนกันคือพอนักกีฬาตีเสร็จปุ๊บส่งสกอร์ปั๊บเขาจะดึงตัวนักกีฬาออกมาเลยนะคะบางทีเขาจะประสานงานกับคนส่งสกอร์ด้วยซ้ำนะคะเพื่อให้ส่งสกอร์เสร็จปุ๊บคือคุณไปที่แบ็กดรอปมีเดียรอคุณอยู่บางวันคุณไม่จำเป็นต้องตีดีด้วยซ้ำแต่มีเดียต้องการตัวคุณมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะในการที่จะพรีเซนต์ตัวเองนอกจากมีทีมโปรดักชันตรงนี้นะคะเรายังมีทีมฟอโตกราฟเฟอร์นั่นก็คือภาพนิ่งเรามี2ท่านนะพี่หมูแล้วก็พี่ไข่ซึ่ง2ท่านนี้ต้องกล่าวก่อนว่าโดยปกติจะถ่ายนะรูปสวยๆแบบที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยอยู่ในรายการแข่งขันอาชีพใหญ่อย่าง All Thailand Thai LPGA Thailand Mix DP World Asian Mix Cup ที่ผ่านมานะต้องบอก Asian Mix ที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยเป็นการโคแซงชั่นระหว่างTRUSTGOLF Tour Asian Tour Lady European Tour พี่หมูพี่ไข่เป็นช่างภาพนิ่ง photographer ที่เข้าไปถ่ายนักกีฬานะคะทั้งหมดในนั้น2ท่านนี้มาถ่ายในรายการ Junior Asian Tour ทุกรายการแข่งขันเพราะฉะนั้นรูปภาพที่นักกีฬาทุกคนจะได้ไปเนี่ยที่ลงอยู่ในเพจเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพในลักษณะที่เหมือนกับถ่ายกับนักกอล์ฟอาชีพเลยทั้งมุมท่าทางแสงสีนะคะเอาไปทำพอร์ตได้ และนะคะครั้งนี้เรามีเซสชั่นโฟโต้คอลคืออะไรโฟโต้คอลคือทุกทัวร์นาเมนต์นะคะที่ของรายการอาชีพหลังนั้นเนี่ยเขาจะมีโฟโต้คอลคือเชิญนักกีฬามาถ่ายรูปร่วมกับถ้วยรางวัลนะคะเพื่อโปรโมทการแข่งขันในรายการนั้นๆนะคะก็จะนำนักกีฬามาถ่ายรูปด้วยเรายังมีนะคะในเรื่องของทัวร์นาเมนต์บอร์ดที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาโดยปกติแล้วรายการแข่งขันเยาวชนไม่ค่อยจะมีทัวร์นาเมนต์บอร์ดแต่จะประกาศกันในไลน์กลุ่มหรือว่าทางโซเชียลมีเดียไลน์แชทกรุ๊ปแชท WhatsApp Facebook นะคะ
เราก็มีไลน์กลุ่มเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรานำเทคโนโลยีมาใช้ให้มันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแต่ไม่ใช่แพลตฟอร์มแบบอาชีพที่ทำนะคะแล้วก็อาชีพส่วนใหญ่นะคะในแพลตฟอร์มของทัวร์นาเมนต์อาชีพเนี่ยทัวร์นาเมนต์บอร์ดเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากและมีทุกทัวร์ทุกอย่างที่ประกาศบนทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะเป็นหน้าที่ของนักกีฬาที่จะต้องดูในทุกวันของการแข่งขันเนื่องจากว่าในทุกๆเรื่องราวหรือทุกๆการประกาศจะประกาศติดอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะไม่ใช่ประกาศเข้าไลน์กลุ่มการประกาศเข้าไลน์กลุ่มหรือแจ้งเพื่อทราบเป็นความสะดวกสบายนะคะเพิ่มให้กับนักกีฬาแต่ตัวที่จะต้องดูเป็น Official เป็นทางการที่จะrely on เนี่ยที่จะต้องปฏิบัติตามจริงๆเลยเนี่ยมันคืออยู่บนทัวร์นาเมนต์บอร์ดนะคะอันนี้ต้องฝึกไว้เลยเพราะว่าพอเวลาหน้างานในแต่ละวันอย่างเช่น prefer line หรือว่าหลุมนี้มีการเปลี่ยนแปลงแท่นทีเปลี่ยนกรีนหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะถูกแปะบนทัวร์นาเมนต์บอร์ดทั้งสิ้นนะคะส่วนใหญ่เวลานักกอล์ฟอาชีพก็จะมาดูทัวร์นาเมนต์บอร์ดในช่วงเช้าของการแข่งขันของเขาทีออฟ7 โมงมาดู6 โมงครึ่งมาดูให้ทราบว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะในวันนั้นเรื่องรถรับส่ง transportation เรื่องประกาศทุกเรื่องเลยนั่นคือสาเหตุว่าทำไมทัวร์นาเมนต์บอร์ดอ่ะมันถึงใหญ่ขนาดนั้นนะคะเราเอาสเกลของรายการอาชีพมาติดไว้เลยมันก็จะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเพราะว่าในช่วงแรกๆที่มาแข่งของจูเนียร์เชั่นทัวร์เนี่ยนักกีฬาหลายคนมากๆไม่ได้อ่านทัวร์นาเมนต์บอร์ดคือใช้ไม่ถูกวิธีมากกว่าเพราะว่าไม่เคยเห็นว่ามัน Official ขนาดนี้แต่พอหลังๆเข้าแมตช์ที่2แมตช์ที่3นักกีฬารู้หน้าที่แล้วว่าโอเคถ้าจะแข่งตอนเช้าเราต้องมาดูนะคะเพื่อที่พอเวลาที่เกิดคุณตีดีแมตช์ไหนไม่ใช่ในจูเนียร์เชั่นทัวร์นะในแมตช์อื่นๆเกิดมีโอกาสได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันในรายการอาชีพคุณจะได้ปฏิบัติตัวกันถูกนะคะนักกีฬาหลายๆท่านไม่ได้ถูกตัดแต้มถูกปรับแต้มหรือว่าพลาดข่าวสารอะไรไปนะคะทุกอย่างจะได้ทำเป็นมืออาชีพโดยเร็วที่สุดยิ่งนักกีฬาเยาวชนเติบโตเป็นนักกอล์ฟอาชีพได้เร็วเท่าไหร่นะคะปฏิบัติตัวนะคะได้เหมือนนักกอล์ฟอาชีพได้เร็วเท่าไหร่ฝีมือคุณนะคะหรือว่าสปอนเซอร์ที่จะจับตาดูคุณเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นรวมไปถึงนะนอกจากดีพาร์ตเมนต์หลายๆอย่างที่เรากล่าวมาเราก็จะมีในเรื่องของบินโดรนนะให้ประกอบโปรดักชันต่างๆซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้นี่รายการเยาวชนนะปกติไม่มีอยู่แล้วนะคะปกติไม่มีอยู่แล้วแต่จูเนียร์เชั่นทัวร์บอกแล้วว่าคุณจะสมัครมากี่คนไม่รู้แหละนักกีฬาจะมีเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่เราจัดแพลตฟอร์มแบบนี้ให้คุณทุกรายการแข่งขันนะคะอย่างที่จัดมาแล้ว3 รายการอย่างที่เห็นก็อีกสักประมาณเกือบ10 นาทีนะคะสักครู่หนึ่งจะมีการทำมอบรางวัลนะคะจะบอก prize presentation ตอนนี้นี่ลินผู้บรรยายก็ พันไปหมดแล้วนะช่วงเช้าเป็นภาษาอังกฤษช่วงบ่ายเป็นภาษาไทยนะคะต้องขออภัยด้วยเราจริงๆ department ที่เรามีอีกคือมีเดียก็คือเป็นนักข่าวเลยนะคะ2 ท่านที่เวลานักกีฬาขึ้นมาแล้วที่เป็นแชมป์ได้อันดับก็จะสัมภาษณ์โดยนักข่าวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการแข่งขันจูเนียร์เชั่นทัวร์เวลาที่นักกีฬามาแข่งขันแล้วเนี่ยโอ้โหบางคนบอกว่าคือเจอกล้องเยอะมากกล้องไลฟ์สตรีมมิ่งที่มันเป็นกล้องโทรทัศน์จริงๆนะคะกล้อง post round interview มีเดียมาสัมภาษณ์อีกนะคะแถมยังมีคลิปเรียลด้วยนะที่โปรเทนะคะได้ลงไปถ่ายทำแทบจะทุกวันนะคะเพื่อตัดเป็นคลิปเหมือนที่เราเห็นในรายการแข่งขันใหญ่ๆอย่างลิฟต์หรือว่าเอเชียนทัวร์หรือว่าอะไรเขาทำนะคะตรงนี้เรา produce เต็มที่นะคะให้กับนักกีฬาเพื่อไปทำพอร์ตและฝึกฝนล้วนๆบางคนบอกว่าอย่างรายการที่แล้วจำได้ว่ามีนักกีฬาที่ชนะคนหนึ่งบอกอาร์ตว่า
วันที่2เจอกล้องตามตีไม่ได้เลยช็อตไหนกล้องมาคือตีไม่ได้เราก็คุยกันว่ามันก็ต้องปรับแหละเพราะว่าถ้าคิดจะเติบโตไปในเส้นทางนี้จริงๆคุณหนีสื่อไม่พ้นหรอก ก็ต้องปรับกันไปนะพอเข้าสู่การแข่งขันวันที่3ก็เริ่มที่จะนิ่งละไม่ต้องบอกไม่กลัวกล้องแล้วดีกว่ากล้าสู้กล้าโชว์ตัวอย่างที่ดีที่เห็นนะคะที่ผ่านมาคือโปรพาวชเนตีวรรณแสนหรืออภิชยายุบลนะคะแต่อย่างโปรพาวชเนตีวรรณแสนนี่คือชัดมากๆหลายๆท่านน่าจะเริ่มได้ยินชื่อแล้วก็คุ้นชื่อนี้แล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยปีนี้เธอได้รับทัวร์คาร์ด LPGA อย่างเป็นทางการแล้วก็ไปแข่งขันอยู่ใน LPGA ทัวร์นะคะ2 ปีก่อนเชื่อไหมว่าคือมาเล่น Thailand Mix เนี่ยเธอเพิ่งเทิร์นโปรแรกๆนะคะเป็นนักกอล์ฟอาชีพจะสัมภาษณ์โพสต์เราอินเทอร์วิวหนีนะ หนีกล้องเหมือนกับนักกีฬาใน JAT เลยคือหนีไม่เอาแต่ก็ยอมมานะยอมมาแล้วก็ถามคำตอบคำนะคะตอบค่อนข้างน้อยไม่กล้าสบตาไม่กล้ามองกล้องแล้วก็ทำปฏิบัติการ ช่วยนะคะให้หายจากตรงนี้แล้วก็จับออกตลอดเลยจนนะคะปัจจุบันเนี่ยเธอโอ้โหคล่องมากได้มีโอกาสไปเห็นเธอที่ TRUSTGOLF Women's Scottish Open เมื่อปีที่แล้วนะคะนักข่าวรุมสัมภาษณ์เธอแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยคือไม่ได้กลัวเลยแล้วก็พูดได้อย่างฉะฉานนะคะแล้วก็คือสามารถอินเทอร์วิวได้เป็นปกติเลยไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ตามเพราะฉะนั้น JAT นะคะนักกีฬาทุกคนที่มาเข้าร่วมการแข่งขันแพทกล้าการันตีเลยว่าคุณจะได้ประสบการณ์จากตรงนี้ไม่มากก็น้อยค่ะให้กลับไปพัฒนาตัวเองนะคะเพราะเชื่อว่าผู้ปกครองทุกท่านพอเห็นนักกีฬาของตัวเองออกกล้องมาแล้วเนี่ยจะเห็นแล้วว่าโอเคเสื้อสีนี้อาจจะไม่เหมาะกับเขาการแต่งตัวตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมหรือเปล่าเวลาพูดแล้วเป็นยังไงบุคลิกตรงนี้ต้องถูกปรับหมดเลยนะคะแม้กระทั่งนะคะการเดินในสนามก็มีผลต่อให้คุณเป็นแชมป์ก็ตามนะแต่ว่าเพอร์ฟอร์มตอนที่อยู่ในสนามก็ส่งผลนะคะคือกอล์ฟเป็นกีฬาที่ละเอียดมันเหมือนการโชว์เลยนะอย่างหนึ่งคุณโชว์ให้ผู้ดูไม่ได้แค่สนุกกับเกมกอล์ฟคุณน่ะแต่ว่าสนุกในทุกๆเรื่องที่เขาจะสามารถดูคุณได้และติดตามคุณได้มันจะ outstanding ออกมาเลยอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะสลันแพทจำได้ตั้งแต่แมตช์ที่แล้วรายการที่แล้วได้เจอเขาครั้งแรกคือเล่นกับกล้องดีมากนะแล้วก็รายการนี้นะฉายแววออกมาเลย มีบุคลิกเป็นของตัวเองนะแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งไปแล้วนะคะสลันกัญญลักษณ์ก็มากฝีมือจริงๆถูกการันตีมาแล้วนะคะด้วยการแข่งขันรายการนี้ทั้งต้องบอกว่า4วันเพราะว่าเธอเล่นรอบควอลิฟายมาก่อนตอนนี้ก็เรียงแล้วนะนี่คือโปรอาร์ตนะเสร็จจากการบรรยายก็ไปตั้งแถวนักกีฬานะเตรียมที่จะรับรางวัลนะคะครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับนะคะหรือว่า KBSC นะคะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีจริงๆนะคะขอบคุณสตาฟพนักงานทุกท่านนะคะที่สนามที่ช่วยประสานงานทุกอย่างนะคะให้ได้ราบรื่นตลอดการแข่งขันนะคะดูแลไม่ว่าจะเป็นสตาฟทีมงานผู้จัดหรือว่านักกีฬาได้อย่างดีเลยนะคะก็ต้องขอบคุณไปถึงท่านวิพลสารแม้นชื่นนะคะ General Manager ของสนามกอล์ฟ KBSC ด้วยนะที่ทั้งรักษาสภาพสนามกอล์ฟแล้วก็บุคลากรภายในสนามได้อย่างสุดยอดนะคะนี้ขอชมเลยจริงๆก็เริ่มแล้วนะคะ B Girls นะคะนัชชาสถิสัมพันธ์
เข้ามาในอันดับที่5นะคะรับใบประกาศนียบัตรทุกอันดับในการจบของ JT ก็จะมี point นะคะเอริสาบินทจิตค่ะเราจะเห็นคนนี้นะคะที่ Thailand Mix Cup รายการแรกที่สนามเซนต์แอนดรูว์ในวันที่ 11-14 ในเดือนหน้าและที่เห็นยืนอยู่นี่คือนาวาโทหญิงพรพันธ์โปสยนันท์ค่ะ General Manager ของ TRUSTGOLF นะคะให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาทุกท่านค่ะนิชกมลพนาพิสารนะคะจริงๆรอจังหวะชื่อของคนนี้มาเหมือนกันนะเพราะว่าติดอยู่ช่วงผู้นำเนี่ยมาตลอดเลยนะคะใกล้ผู้นำมาตลอดด้วยจริงๆเป็นแชมป์ในรอบ Q School เมื่อปลายปีที่แล้วด้วยนะคะอันดับที่2นะคะมาในชุดสีส้มลูซี่ลินนะคะนักกอล์ฟชาวต่างชาติมากฝีมือเราก็จะเห็นเธอนะคะในรายการแข่งขัน Thailand Mix Cup 1 แล้วก็ Thailand Mix Stableford Challenge ในรายการที่ 2 เช่นกันระหว่างวันที่ 11-14 และ 16-19 นะคะเพราะว่าเธอผ่าน Trust Golf Qualifying Schools เมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมาฝีมือแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็แชมป์นะคะในรุ่นอายุ B Girl 13-14 ปีกัญญลักษณ์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกัญญลักษณ์พงษ์พิธานนท์เราจะได้เห็นเธอใน Thailand Mix Cup รายการที่ 3 อย่างแน่นอนและแน่นอนนะคะว่าได้รับ LMV Sportwear ด้วยสนามที่ 3 Thailand Mix ก็จะไปกันที่จังหวัดลำพูนนะคะภาคตะวันออกก็ต่อกันด้วยภาคเหนือและนี้ก็คือชมหน้านักกีฬานะคะในรุ่นอายุ B Girls JAT ครั้งที่ 3ต่อไปเป็นวิธีการมอบรางวัลคลาส B Boy นะครับรองชนะเลิศอันดับที่2นัดพบเหลืองเจริญพัฒนาครับและนี่ก็คือดิวิชั่นต่อไปนะคะ B Boys แน่นอนนะคะนัดพบเข้ามาในอันดับที่3นะคะนัดพบเหลืองเจริญวัฒนาอันดับที่2นะคะอัจฉรวิทย์อนันตเศรษฐกูลเป็นแชมป์ในรายการที่แล้วนะคะและแชมป์ในรุ่น B Boys ค่ะพระสิทธิ์ราตะกั่วนี่คือรุ่นอายุ B Boys นะคะคือสูงมากสูงจนจะสูงกว่าแบ็คดรอปข้างหลังแล้วด้วยและนี่ก็คือชมหน้าของทั้ง3ท่านในรุ่น B Boys นะคะผู้ชนะก็จะได้รับ LMV Sportwear นะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วทางทัวร์นาเมนต์จะติดต่อไปเพื่อถามหาไซส์เสื้อนะ เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ LMV สามารถติดต่อได้นะคะสแกน QR Code บนทัวร์นาเมนต์บอร์ดได้เลยนะคะก็จะได้ส่วนลดพิเศษ
อันนี้ก็คือถ่ายรูปหมู่นะในรุ่นอายุ B Girls แล้วก็ B Boys พี่หมูช่างภาพก็จัดอย่างดีนะเพื่อให้รูปออกมาได้สวยที่สุดนะ ก็ขอแสดงความยินดีในรุ่นอายุ B Boys แล้วก็ B Girls ด้วยนะคะกัญญลักษณ์เดี๋ยวจะต้องมารับถ้วยใน Open Girls อีกทีหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวความจริงหลังจากจบการมอบพิธีตรงนี้นะคะพี่หมูนะพี่ไข่แล้วก็ทางโปรเทสเนี่ยก็จะนำนักกีฬานะไปถ่ายแยกอีกทีหนึ่งนะคะรูปภาพสวยๆแอคชั่นต่างๆนี้ก็จะได้ทั้งโปรเทสแล้วก็พี่หมูนะคะในการจัดภาพนะบุคลิกให้ภาพออกมาสวยที่สุดนะคะแล้วนี่ก็คือ A Girls ค่ะณภัจจิราเข้ามาเป็นอันดับที่3นะคะและแน่นอนนะคะรองชนะเลิศอันดับ1ปันทิตาผาวิชัยค่ะแชมป์ในรุ่นอายุ A Girls 15-18 ปีในนักศึกษาอินประสิทธิ์ค่ะเฉือนแพ้ในรุ่น Open Girls ไปเพียง1สโตรกเท่านั้นนะคะก็ได้รับผลิตภัณฑ์ LMV Sportwear ไปด้วยเช่นกันค่ะพักสลัดตัวกระเสริฐครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่4ครับรับบนตั้งเจริญครับก็อันดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลนะของ A Boys นะคะว่าพลตั้งเจริญเข้ามาในอันดับที่4นะคะ
ได้รับใบประกาศนียบัตรไปนะคะแล้วก็รวมถึงคะแนนสะสมใน JT ทัวร์รองชนะเลิศอันดับ2นะครับพลกฤษผาวิชัยก็ต้องขอชื่นชมพลกิจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนวันแข่งขันเพียง1วันนี้จริงๆทำการสอบก่อนนะมีสอบแล้วก็มาถึงสนามในช่วงค่ำนะคะก็วัยนี้เรียนก็ต้องเรียนกอล์ฟก็ต้องเล่นนะคะและแน่นอนนะคะรองชนะเลิศอันดับ1นะคะอยู่ไหนก่อน อิงตะวันหวังรุ่งวิชัยศรีนะคะมาแล้วใส่เสื้อสีขาวมาเหมือนจะเปลี่ยนเสื้อนะ ก็นักกอล์ฟจากภาคเหนือนะคะแล้วแน่นอนนะคะแชมป์ของ A-Boy จะด้วยสกอร์-9นะคะสรัญจันทราทิตนั่นเองเมื่อวานเห็นว่าโพสต์เราอินเทอร์วิวถามว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะเป็นผู้นำในตอนนี้พรุ่งนี้จะอะไรยังไงต่อตอบโปรน้ำว่า job not done นะ jobs not done ก็วันนี้ jobs done แล้วนะสรัญขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณแน่จริงนะแบบนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นรุ่น B-Boys มารับรางวัลนะตัวสูงกว่ารุ่น A-Boys ก็มีแล้วก็สุดท้ายนะคะถ่ายรูปหมู่ของ A-Boys แล้วก็ A-Girls แล้วก็จะทำการมอบรางวัลนะคะใน Open Girls แล้วก็ Open Boys น่าจะล้นจอแล้ว ที่เห็นซ้ายสุดนี่คือพักสรันโตประเสริฐนะเข้ามาในอันดับที่5เรามีแจกถ้วยนะคะถ้วยรางวัลอันดับ 1-3 แล้วก็ใบประกาศนียบัตรอันดับ1ถึงอันดับที่5ก็ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัลใน Open Class นะคะนี่คือดิวิชั่นทั้งหมดนะคะเมื่อวานนี้นี่ C Boy แล้วก็ C Girls จบไปแล้วนะนับรวมๆกันก็โอ้โหมีทั้งหมด8ดิวิชั่นด้วยกันนะคะเพราะว่ามีไฟ A ไฟ B ไฟ C นะแยกชายหญิงแล้วยังมีสกอร์บอร์ดของOpen Boys แล้วก็ Open Girls ด้วยตัวสูงเท่ากันเป๊ะเลยนะสลันกับเอริสาเนี่ยคือการมอบรางวัลในดิวิชั่นโตสุดนะคะดิวิชั่นสุดท้ายซึ่งดิวิชั่นนี้นะคะจะส่งผลต่อกับ WAGR ด้วยนะคะ
ก็คือ Open Division นั่นเองเป็นผู้หญิงก่อนนะคะขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับกัญญลักษณ์พงษ์พิธานนท์แน่นอนนะครับเปิดหัว WAGR แน่นอนแล้วก็ยังได้รับสิทธิ์เข้าไปร่วมการแข่งขันในรายการ Thailand Mix Cup ในรายการที่ 3 นะคะที่จังหวัดลำพูนและก็แน่นอนนะคะใน Open Boys จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ-9 พระรามแผงสอนของเรา โปรอาร์ตตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะสรัญจันทราทิตนะคะเราก็จะเห็นเขาทั้งสองนะคะที่รายการแข่งขัน Thailand Mix รายการที่ 3เพราะจริงๆต้องบอกว่าระยะ drive ไม่ใช่ปัญหาในรายการแข่งขัน Thailand Mix แน่นอนเพราะว่านักกีฬาสมัยนี้คือตีไกลมากนะคะต้องมาดูในช่วงการแข่งขัน Thailand Mix ที่เกิดขึ้นนะคะติดตามกันตั้งแต่รายการแรกเลยเพราะว่าเรามีนักกอล์ฟเยาวชนนะคะจาก JAT หลายคนนะคะที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันใครจะไปรู้นะจัดแพรริ่งออกมาอาจจะได้ออกกับพรหมมีสวัสดิ์ก็ได้ เพราะว่านักกอล์ฟบิ๊กเนมนะคะมีชื่ออยู่ในแคตตากรีที่จะลงแข่งในรายการ Thailand Mix อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่นักกีฬาจาก JAT จะได้ไปตีกระทบไหล่โปรรุ่นพี่นะคะทั้งหญิงและชายด้วยพัสรังโตประเสริฐเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้รับใบประกาศนะคะก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะการรับรางวัลอย่างเป็นทางการในทุกๆรุ่นอายุนะคะสตาร์ตตั้งแต่เมื่อวานในรุ่นอายุ C Boys แล้วก็ C Girls ก็สำหรับรายการแข่งขัน JT ในครั้งหน้านะคะก็จะเกิดขึ้นในเดือน September นะคะสามารถติดตามสเกจจูลต่างๆการประกาศอย่างเป็นทางการต่างๆเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นะคะได้ทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ YouTube Channel TRUSTGOLF นะคะเพราะว่าโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆจะถูกลงอยู่ในแพลตฟอร์มนั้นนะคะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนาด้วยกีฬาที่เทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding Adidas LMV Bridgestone Golf Balance Golf Nutrition เลอบอนสนามกบินบุรีสปอร์ตคลับ KBSC สำหรับวันนี้นะคะแพทสุขินทร์แสนสะดีและทีมงานทุกท่านนะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สนามหน้านะคะสำหรับรายการนี้สวัสดีค่ะ